ศไทยให้ความรู้กู้ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลรากฐานสังคมไทยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเคารพเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมจิตใจที่เหนียวแน่นของคนไทยในเวลาที่เกิดวิกฤตทางการเมืองพระบารมีของพระเจ้าอยู่หัวก็ทำให้เกิดความสงบและช่วงที่เกิดวิกฤตเศรษฐกิจปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พระราชทานให้กับคนไทยก็ทำให้ผู้ที่น้อมนำมาปฏิบัติมีภูมิคุ้มกันและไม่เกิดความเสียหายพระปฐมบรมราชโองการของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไปพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงห่วงใยราชเสมอสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติโอกาสก้าวสู่เส้นทางศิลปินกลับมาอีกครั้งพร้อมปรากฏการณ์ครั้งใหม่ที่รวมการประกวดร้องเพลงไทยอมตะร่วมสมัยทั้งเพลงลูกทุ่งและลูกกรุงไว้ในเวทีเดียวกันกับโครงการเยาวชนสืบสานเพลงรักไทยโดยสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ซีซั่น 2 เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 15 มิถุนายน 2568 ชิงถ้วยพระราชทานและรางวัลกว่า100,000 บาทติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook เยาวชนสืบสานรักเพลงไทยมันนักขนาดนั้นเลยกับพ่อล่ะพอร้องพอหรอปะเจือหลังหลันแต่ปะดีมาอดมาโอยนะเจ้ลองจ้ามพลมาปุ๊บนักเตี้ยวพ่อล่ะเนี่ยเฮาหลับหูตัวพงกะเจ้อย่าไปลืมเนอะวันจันทร์เปิ้นขึ้นไปตรวจสุขภาพงดเขางดน้ำหลัง2 ทุ่มเนอะโอ้เกือบลืมเหมือนกันนะกะดีเหมือนกันนะหูนี่รู้สึกปวดหลังปวดไหล่จะให้หมอเปิ้นจับเส้นสักกังว่าแต่ว่าแก้วมันจะไปก็หาน้องขี่มันไปล่ะปีที่แล้วอิดออดถ้าปีนี้บ่ไปจะด่าสกำเหรอเดี๋ยวเป็นนั่นเป็นนี่กินข้าวกับก่อยตรงเวลาคือหมอสั่งถ้าจะเจือพ่องแล้วกับวันนี้มันไปไหนนี่บ่เดียวนี่ปุ่นน่ะน้องฮือมันไปห้องเจ้ามูไม่ยกของปุ่นน่ะตากันมาปุ่นล่ะแปะลีกฮือมูที่เพิ่นแข็งแรงจัดการคนเฮาคนเถิบอย่างเจ้นี่ลีกนี่พอมันหาแล้วกันเด้กายพร้อมใจพร้อมเพื่อสุขภาพที่ดีปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ค่ะชอบบรรยากาศมาพี่ชนแม่วันนี้ปาร์ตี้กันให้สุดๆกันไปเลยจัดไปไหมเมาไหมครับหรอพ่อกลับบ้านได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปส่งลูกไปโรงเรียนแต่เช้าอีกจะดื่มอะไรนักหนาเนี่ยนะตื่นไว้อยู่แล้วอะไรกันนักกันหนาขอสนุกกับเพื่อนหน่อยดิเหนื่อยมาทั้งวันแค่นี้นะพี่ไปร้านอื่นต่อไปก็ไปพี่ทำไมรถคันนี้มันขับช้าจังเลยอะแซงไปเลยพี่แซงไปไฟแดงก็พาไปเลยพี่ตรงเนี้ยมันไม่มีกล้องไม่โดนจับชัวร์เอาวะไปก็ไปเฮ้ยพี่ระวังรถบนท้องถนนการตัดสินใจพลาดเพียงครั้งเดียวอาจไปถึงความสูญเสียอย่าให้ความสนุกเพียงชั่วครู่กลายเป็นความเศร้าชั่วชีวิตด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์Đầu mùa, sự tống chua sang xua, hủ tế chờ thai, đầu lũ xén trăng mài, lũ sơ hở hà lù mông, inu bê hà o già, giáng sơn chú bê hà thảo sư hở, chứ tên chú trao tên, giáng trong đu bê hà thảo sư hở, cầu sang tên chú cầu dì tên,
ช่างเตินเต๋อช่าง AM เป้อีเช้งเปล่าปัวช่างเจ้าเจ้ากิโลเฮิรตซ์เดานัวมงยอเป้ลูมงสวดเลอชอกังนงเต่าเล่งตือสังเรงโฆษณาจวนเต่าสุต้องจัวสังชัวหูเต้เชอไทยเต่าลู่เสียงแจ้งใหม่คือยอขอเชอมัวเก๋เป้าจูเก๋ฉีฟางนอนรอเต่าชงเหงสัญญาณมงเต่าเกล้ท่องเปล่าหูลู่เสียงแจ้งใหม่ยอเล่งตือสังเรงนัวหลอนงตัวเต่าจวนเต่าสุต้องจัวสังชัวหูเต้เชอไทยเต่าลู่เสียงแจ้งใหม่จวนเต่าตุมเบอร์สุต้องศูนย์จื้อเป้อ้อช่างเจ้าศูนย์เจ้าหยี่หล่อชื่อศูนย์จั่วอ้อเปล่าเจ้าหยี่จื้อช่างจั่วเจ้าใจถอนเงียบป้าถอดรอสืบเส้นเดเก๋ขอมอลอยยอใจก็มอคอยอยู่เก๋จอชีสิทธิบัตรทองยอดรอสืบเส้นตัวก็รู้เก๋เดจอใจขอมอ我只要让的个多么老，ก็มาใจอยู่เตาสายอีป้อนเนี่ยหล่อป้าก็ตัวหนึ่งมอว่าเราสืบเส้นโยอ้วนเตาเจลูทอเราจอยเชคอมอย่อหอสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขตอีจากโเป้ศูนย์คุ้มครองสิทธิบัตรทองใส่ด่วนอีเป้ศูนย์สปสช.เขตเชียงใหม่ยอศูนย์จีเป้อหยี่จีเป้จีย้อนทรงอีจงหนาจุกตินิ่งจางสวดเล่าจัวหนูวันอังคารหนูตีเป้รู้เจ้าเลียนดูชงอ้อเช้งจื้อปัวเจ้าเจ้าหยี่หนูนวลย่างจัวลีสายหยี่ตูจ้ากือกังหนูนวยย่อหลัวปีกีย่างจัวลีสายจัวตูจ้ากือกังปีกีย่อร่างชงหนัวย่อนางชงđậu núa cú yo rùa sành vang giống sa trọc ăn chọn đồ sự tống chua hà lù mong đậu lú sành chân mày tuần dư y chồng nạ chữ cứ tin nính chàng suốt lờ mà uốn đế núa trang tàu chùa suốt lờ tàu báo hà tà đậu núa cú chùa câu lú xúa chê chè chùa suốt lờ tàu nó sưเอทอไปจอน่ะจุกตินิ่งจางสดเล่าคือเมงกังลูใช้ฮาลุนน้องย่อจวนเดาเพจเฟซบุ๊กทอเม่สดเล่าปังจวดนากดไลค์กดแชร์อีเล็งอีแชร์ปูจัวเพจสวทเชียงใหม่ AM อีเช้งเปล่าปัวช่างเจ้ากิโลเฮิรตซ์มาว่าจังเดาจัวเมชัวเล็งชัวตูกือปังจวดช่างกังดูสุต้องจัวฮาลุมองเดาลูเสียงจังใหม่วางฮัจเจชาฮตาสดเล่ายืนรุงย่ออวดพงยืออวดเกเถ่าปีมงจูจัวเถ่าสาวเอจวนจื้อนัวดกังลูกงเกโลเจจวนดังดูสุต้องจัวฮัลลูมองดักลูเสงจังใหม่จื้อมองตาวฮัจเจtu chơi ni tu ô lần khâu ôn cho nhỏ lu nam hồ tu lu xong đi lu lệ tu sĩ cô ye tan thành gạo cô tăng hơn chi cơ nhỏ chi sao na tu lu sa phe lu lệ tu ôm hồ cứ cô tao bi thì nhà cha cô là tu lu bu chi hồ chang ni lệ ô tô sa cô tao thành gạo cô tam hồ ô lu lệ tu lợn na xí chế lu lệ tu ôm hồn tao tao chỉ thấy bố lỡ phong chưa châu du nhỏ cái chi tình ni ô tao cho bao lỡ mồ trong thu chang ni hai ô lu cô tao
yên ở kỳ khâu bình cầu châu tu nhô hao kỳ lũ lệ tu ni muôn thành cầu của ta cho của pro châu tu số mô tu ti to chi hồ lù lệ tu cha ni tư ô lần câu ôn châu lu nam hồ tu lu chôn tang lù lệ tu yu si cô ye tan thành cầu cô tăng ở cơ nhỏ ô lu na sát lệ hồ tu lu sa nha lù lệ tu yom ho khứ cô tao ti bình nhà cha cô là tu lu bu pang lệ yu tô sơn thành cầu cô tăng ho ô lu lệ tu lợn nhà y sĩ nha en che lu lệ tu yom ho tao tao sĩ phi bồ lợ phò yơ châu tu nhô cây cha tê hồ chang ni yo tao trong bao lợ mò trong thu lũ cô tao yên ở kỳ khâu bình cầu châu tu nhô ho ca lu lệ tu thờ muôn thành cầu của ta cho của pro trong tu số mô tu cho tỏ khang hồ lù lệ tu chơ lù lệ tu hơn chi có mô in thành cầu của ta nhỏ trên thành cầu của ta ni tư du lù lệ tu tình ni du han du luôn tu cha ta cô phật lu mong tu cho in trên thành cầu của ta ni ô mo lợ tu cô ta chang ni hay ô lu cha lu chủ tiêu thọ tu lu cô long lu lệ tu yon thành cầu cô ta lu na chi na cô chủ tu lu chi trong hồ trang ni cha chỉ sa ô tu lu ô cha tên thành cầu cô ta yu cha cô chỉ ô na trang lỡ bùn cho trang ni yo lu khó lu lệ tu thung chủ phàm phó chuyên ô chủ thành cầu cô tam hồ chỉ có tăng lỡ mô có ra trang ni yo bư cha cô ra tu y thon trong ho lu lệ tu trang có mô in thành cầu cô tăng nhỏ in nhìn chu lu lệ tu lu na tu cha ta cô phật lu mong tu na in trên thành cầu cô ta ô mo lợ tu cô ta trang ni yo cha lu chủ tu nhân thâu thang yon thành cầu cô tăng lu na chiên cầu cô dây nhỏ tu lu chi ca tê lu lệ tu chi thành cầu cô ta sa ô tu lu ô cha tê u cha cô chi ô na trang lỡ bùn cho trang ni yo lu khó lu lệ tu thung chủ phàm phó chuyên ôn chủ thành cầu cô tam hồ cha có tăng lỡ mô có ra trang ni yo bư cha cô ra tu y thọ chẳng ho lu lệ tu chơ tu ni
là cô chế kỹ khâu bình gọn châu cho tù luôn chi tao cha thành gạo cô ta chú bố tụ sa chi thô ý bù chi thô chẳng ni chi thành gạo cô ta sa tù lù nô cha yo chi ta chú nhỏ tù tù ta cho tình thành gạo cô ta lấy ô cha con chỉ ô lù lệ tu y lệ tu mộng thờ tha chàng ni tư ba phơ là tì nhong cơ ta lấy ô thủ tù cô thi tu sa ya cô chờ chi bồ mò lỡ mộng có sa ho lù lệ tu ơi ni tư cha cô chế kỹ khâu bình gọn châu chi tông thành gạo cô ta chú bố tu sa chi tu trang y bù chi chỗ cha chi thành gạo cô ta sa ô tu luôn ô cha yo chi ta chú nhỏ tu tu ta cho tình thành gạo cô ta lấy ô mô thờ tha ô lù lệ tu y lệ tu thờ nhỏ mô thờ đỡ châu lu nà ti mô tu lu chân chơi ô trang ni lấy ô tu cô thi tu sa ya cô chờ chi bồ mò lỡ mô cọp lỡ ô lù lệ tu cha lù lệ tu chi hòn thành gạo cô ta lu nà chi ta cô chủ nhỏ tu tu ta cho tình nhị che cô cho cu linh na cu linh chi luôn tề ca trang nu mô tu chi tao cha che lu lệ tu ni tu cô se tu lợi yu cô ye ta chang lệ tu lệ cho tu ta cho ni mo lu lệ tu lo pla lợi tu cô ta cô se lu lệ tu chi bao ni tu yo lu lệ tu thu cô chuyện gạo thao luôn cho cha tu mua cho cha ho lu lệ tu yo thành gạo cô ta lu na chi na chu nhỏ tu tu ta cho te u che cô cho cu linh na cu lệ chi lu na te ca cha nu mo tu chi tao lệ lu lệ tu yo cô se tu lợi yu ye ta chong ô lệ tu lệ chong tu ta cho chang ni mo lu lệ tu lo sa lư cô chú em lo chưa ô cô cho mo tu nhỏ chi khi con che lu lệ tu chi bao ni tu yo lu lệ tu tu cô chuyện gạo thao luôn cho cha tu mua cho chế tên ni cha chỉ nhỏ là xe sao xe tao phô mong bù pa e lô lệ tu ga bù bao nu trong thế tu lơ thao mong thành gạo cô tam lo plam mô tu mò mò chàng mô
เกลูกูหนีเชียนเดต่อนูเท่านูต่อเชก็ปัวยัวตีโลลูโลจาก็หนีลุงเชียรูกูหนีซาซาก็รู้กูเทียนเนียนูต่อมอมูเท่านูโลจายีโตก็ยีเชียดูจีมูนูก็ยวนนูกูเราโนเจกูจีต่อก็เลยต่อก็เบาตื้อตูเชียเบาเดินก้มลงเชียลูกุยตื่นเช้า我写过经常了，为那母鸡做个冷梦，容易都么能容着了，寂寞都可寂寞做的。เราโนเจกูจีต่อก็เลยต่อก็เบาตื้อตูเชียเบาเดินก้มลงเชียลูกุยตื่นเช้ามูโนว่าเชียกูจินเช้าเลยก็เลยมองยงยาตูมอนึยงจอลอจีมัวตูคอจีมัวชัวเจอลอนึมอเต้านึจะรองจวนจื้อนัวอยู่มัวอีร่างลูกเป้าจะหลุดทางจัวสวดเราเตาเป้าหาจุนเดาตุ่มม้อมะเร็งคู่เต้าชัวขอเช่ามาเจ้าเล่ร่างนัวกูเต่ามัวจอหนูจื้อกูย่อจวนเดาหลักประกันสุขภาพแห่งชาติกูเต่าเต่าต้วนถั่วเต่าฮาเลนัวฮาตาเป๊จอน่ะจื้อกูตีเน่งจางเล่งถือคือเมเลเฟ่งคูม้อกูเมซื้อยอสิทธิบัตรทองไปจอมบาทนุเจมัวเป็นสื่อคูตุ่มม้อมะเร็ง
เต้าคือยัวเต้าใจเก๋ปั้งจวนเดาจอหนูจื้อหลักประกันสุขภาพหมายยอหาตาเท่าตื้อคือเมมึงกวนจื้อหาตามัวตุมอมะเร็งตาเอจอหนูจื้อคือชั่วป้อยยังหาเม่งเจ้งหาตาก็ยออีตูคือเต้าใจตุมอมะเร็งตาเล่หนูเจกว่ามึงรู้จอหนูจื้อเจ้าหน้าที่ปัวชั้นล่างเอจอหนูจื้อเจ้าหน้าที่เดาใจชั่วป้อยยอประสานสร้างก็มึงคูหมอจวนเดารู้เจชั่วละชื่อจวนเดาหน่วยบริการคือมัวเกชื่อชัวจือหาเตอุปกรณ์โลเตชั่วอุนัวโลคือโยคูชื่อเซ็งลอยยอตุมอมาเลงมายอเท่าคือหาตาหน่วยบริการเดาปัวใจก็คือยัวเจียมึงคูตุมอมาเร็งจัวขอเชิญเดาเต้าโลนุเจอยู่เจเลมึงคูตุมอจวนเดาขอเชิญเดาเต้าจือชอถอมใบส่งตัวมาก็อยู่มั่วเฟ่งเต้าใจเก๋ปั้นจัวเดาเก๋คูตุมอมะเร็งยอยัวม่วงเกค่ายาเคมีบำบัดฮอร์โมนหาจองเกลังสีรักษาหาจองเกตรวจแลบหาจุนเดาตุมอมะเร็งหายอหาตาเท่าคือก็คูตุมอมะเร็งเดาเอก็มั่วหรืออย่างหม้อเราชื่อมั่วจอมหม้อแทรกซ้อนนุเจกูยัวปั้นจัวคอนเดาหามาเท่าคือหาตาอยู่คูตุมอมะเร็งตัวกังเหล่าจงเหล่าโลเอยูเจงยัวเตาจอกางมึงจัวจะคือชวนเดาหน่วยบริการคือคูตุมอมะเร็งนุเจกว่ายูจอกางมึงถอมใบส่งตัวยอดจวนดักลูเจชั่วคือก็นานุมึงคูมอคือก็มัวเฟ่งซื้อดักลูเจชวนเดาหวยยอกรณีเดาคือมั่วจอคือชั่วปดเต่งก็นัดก็หน่วยเจจือช้อม่วมใบส่งตัวเจริญย่างคางจอกางมึงคูมอจนเดาขอเชิญหน่วยบริการเดาเต่าไม่ยอหาตาเล่งตือสังเป้าขอเจ้งเดาตัวหนัวหน่วยเจกูมั่วเป็นสื่อเดาสุต้องดูเจ้าหนูจือปวดทางเตาจนเดาหลักประกันสุขภาพตุงเบอร์สุต้องสายด่วนอีเป๊ะเป๊ะศูนย์มากูมั่วจะรูทางเลนัวจัวสดเล่าเตาเป้าเลนัวนอกูช่วยรักกันกเย็นดอกองวันกวันดอกจิตโตนะนะ
cha cha tua lo cha diện nhà ta nó cha ya yua lo bu cha bùa e cha tua lo cha ya e ya to ya yua chi plong khi ta tê nhà sinh qua e chi tu ôn đồ rong lúa nó e lòng tu yua yua trò xuân nắng trò chê mi ngầu sư na yua mô bu chi đồ nắng tơ lúa lòng tu mô tua sai tê tua mô ya yua tua bu cha bùa e cha tua lo cha ya ta ya yua y chi plong khi ta tê nia sinh gu e chi tu plong đô he rong lúa nó e lòng tu yua xua trò si xua nắng mô e lòng tu cha ngầu sư nó nhá yua mô bu va bô xua tổ li tăng tơ lòng tu li có y mô tua sai tê chu ô chi lòng tu đà sẽ cả ya chi tu cha nia to đâu tì la câu e tỏ tại lò tì la đu chi tu plong ồn đô rong lúa nó nhẹ đà nông hệ rong lúa nó lòng tu yua yua trò xuân nắng mô chê ngầu sư nó yua mô lòng tu lu mi chi rong song rong nhìn cho nu chỉ mi để qua rong lò chỉ mi a chu ni chỉ lòng tu ở ya cha nia tỏ tâu lò tì la khâu e tỏ tại tua tì la bùa plong ồn đô he rong lúa nó e càn thu la si ru e lòng tu yua xua trò si xua nắng mô e che mi ngầu sư yua mô lòng tu lu mi chi rong sang lo rong y cho nu chỉ để su y mô tua chỉ mi a qua chỉ lòng tu ở ya chi tu la ya qua la ta sa e la lu lu pa ya y mô la lu cha nya plong ồn đô rong lúa nó chi to e lòng tu ở trò xuân nắng mô chê chê yua mô lòng tu e lu mi chi rong nia ta no e yua đầu li yua cu lòng nia tia lòng chi e y chi mi ba công li mô tua chi cho đó mô ya chi tu cha mi ngầu sư địa la yua qua la to xóa e la lu lu bỏ mong cho ta e chi tu ồn đô he rong lúa nó đã năng chi to e cả du lo si ru e lòng tu yua yua trò xuân nắng mô chê chê ngầu sư ni yua đầu li yua cu lòng nia tia lòng si e y chi mi bản ta đua tư mong tua chi nhân chơ ở ya chi tu plong ồn đô he rong lúa nó e lòng tu chi mò xe chê chi cha ma cu lò he bùa cò e cha cu lòng nia lòng chi chi mi ba công y giờ lo chi chi trò họ chi tu chi mò xe chê chi cha ma cu cò he bùa cu e cha trang ru mong cha chi e cu lòng
nhà tia lòng chỉ mi bà con y giờ lo chỉ su chế chỉ xe qua lúa nó lo tuân thi ở nhu cú chỉ nhà nhu hầu nhu từ lợi nhu dân chỉ mò đợt nó chỉ nên do ón gậy ba lộ à tên lầu dân ý sử hạt khía đó tên mê tú mì nhỏ là do tên sinh linh sinh sử có tu là tên mê tú mì nhỏ và tí rồng sai và tí rồng xùa ón gậy ba lộ đợt nó phải chống chế do cho bao cho giờ nếu khía đó tên tú tên nha là khó khía đó tên mê tú sinh linh sinh sử do kẻ ổn này giờ li nó ta lúc ba lờ yếu chủ gì lúc gì na chỉ cũng mua lúc ba lô hai ta lờ cũng giờ lòng mua luôn chưa lô hai cỏ ít cho họ theo linh ga xe họ ít cho nị bao lờ lò thọ sót xa li cha giờ li nó mà bé một sai hai tia nhu cú chỉ nhà nhu hào này à ở tu cú chỉ nhớ đầu bể hòn đê nị giờ ít khỏi chờ sạ sáng thía nị giờ ở tu cú à nị giờ mù mua tiền gì đầu tu nhu lúc tao họ á về rong ý giả li bé uốn nẻo uốn gì họ bé tu tàu bé tê mi tu mi nhọn lò về bé giờ chủ cho là một cỡ sơ cẩn rề cẩn đấu cẩn đỡ tu nông lô tu chỉ chia cho nên giờ tàu là uốn nọ uốn trừ là uốn ít tu nông rong giờ hai tia giờ bóng ý bó nhia ý bó cú lom bảo li trà lò nhưng chỉ nhà bé tu khanh li vì tao khó hai tia nơi giờ lò trà lúc mấy mỏ tao dù chuyện này thế sông lì giả ó tu cú nhu và nhiều là trả minh mỏ trâu tu nhu lúa tao hầu còn nửa rong câu tu mù chế thế hai tia nhu cú chỉ nhà nhu hầu ngày thi ó chỉ nhu từ lợi nhu nhưng chỉ mó nhu cú chỉ nhà nhu hầu nhu từ lợi nhu chỉ mó nữ nhưng chỉ do hai tia ta hú si do cho kế cỡ cho cỡ dễ xí na nữ do khó hai tia dù oan nẻo oan gì dù tàu tem mi tu lò chỉ dù có chủ mùi gió bao gió sẽ cho tên mì tô mì nhỏ dù có chủ bá còn nếu lúc này sợ tranh nhanh tô mù nếu lúc này chè chỉ có bóng nhiệt tiền tàu con nó nếu giờ có bóng tàu màu lấy trà lò nếu có đặc cá lò trà dù cha chè dù trà dù lúc mình mò chỉ nếu như rong ý giả li tủ nhu ở đá cũ và nếu tua giờ nếu có nhà tủ nhu lúc tao hầu lò nếu như chịu ô lấy trà vì tiền nếu mua lúc mình mò rong tàu tủ nhu lúc tao hầu thiếu mua ở đá cũ tủ nhu thì là do mua chỉ này à chỉ giống ý giả bé cho tín hình bé mua mì tú mì nhùa nếu tuôn để bé lu mình mò chỉ bé thế là giống mua chỉ thế ít khó chuẩn gì nhu từ đợi nhu chỉ mò nếu nhưng bị chữ giống ý giả lê dù tên mì tú mì nhùa và cho chỉ chôm nông lô mỗi ít cho chè họ lòn đo nhiệt gì xí chè lô tê tu lò chỉnh lòn tàu nhiệt tàu gì lô nỉ lò chỉ tấn mạnh thiệp lóng thiền tu cho dù uốn nhiệt uốn gì nhớ cho hậu chè mua tê chè nếu mua xin tàu xí tua uốn cho dù uốn nhiệt uốn gì bóng nhia bóng chia tàn tàu giả lò nữ rong giả lê tụ tư nhu hòa lợi nhu lú chè nhưng chỉ mò vì dù do lú chè nhu lợi dù tả nữ nhiệt nữ gì lợi chè dù do chủ tông trẻ ta hú xí tê nọ chè giờ tê mi tu mi nhua uốn chỉ do hai chìm lồng lò dù do lỡ nhiệt lỡ gì lợi chè dù họ chỉ sống mua tê mi kẹp lo kẹp tua lò mua lợi trợ tê giả uốn nữ chỉ rong dù họ trú lúa xuyên tệ vì hai tia là chùa do tụ túi nhu là do ở trá của nhu sư dù chế do lúa chế lợ dù do chuồn để ta hồ sĩ nữa mà cụ thật gì trong này ý cho oan nhẹ oan gì là do cho ti lâu cho mùa sơ đờ thế rồi của oan cử là do oan tố của hãy cho chỉ do là thọ này sơ đờ họ ra lúa gì bút đầu cụ thế thọ oan cho non to oan này chừng nông là cho đờ nó thế oan cho non to à giá thầu y bê chọn xài mông do bể trong chỉ bóng đàn trong cả đu trong sở lọ ua chay bỏ kế tài yếu mù ua nọ ấy cờ do yếu mù ua tê tàu kế đê lọ cung ua địa xưa chỉ bịa mù trong đàn trong chỉ mù bông trâu tê má xua bao xa mua trâu nịa trâu dí mua hai bí trâu nịa nụ nọ nịa dí cho tên xài tuổi dụ nhon nhìn đủ trong ra tên trong sâu trên công mù hoa hậu lự chỉ hai chữ chế nê chỉ bao phua lũ gông lì nó trong nê giá tỏ tê chế cụ hoa rong xuân lũ mong đời bê trong mong bao tìa trong mua lì in ra nhon lia cá bươn chá trâu lùa chín chai tua cho kế mó ế mua nhiệt thể chế dân đánh ta hay chua đa vì bỏ trong lờ ua để sợp lò cu mua thia
จอนนาเตียซูเชียสาเจคาราโอเกะรอกู้ม่วนเดาว่าเชยเท่าเต้าเต้สีเน่งตาม่วนเร่งจีม่วนจ้อเชียถอเจเกียเฮาหรือม่วนเจปีเต้เดตุชอม่วนใจเน่เต้งไงจะเน่งจีลูเพ่งยัวจูมูเจ้าลัวอัวปวดจ้ามัวเจ้าเนี่ยเจ้าสีมงดอผีเตียหมอกาลีเทียบแปลงชีเจ้าสัวลูดงถอดซอกปงโตไปเต้ตูจากหอดูก็ซอกเก๋เกียจีช้อนเสียแดงลัวเต้จีเจ้าหอฉีเต้าตูมอเพลอกีเอโตเหลลูเน่งย้อนใส่เช่งเจกูจีเจเต้นใส่เพเจกูทอดทัวvị nữ dùa do kế tông kinh mua canh lên xua chỉ tàu khứ mua cư tứ mù trâu lua xua thoi nhẹ mua lũ chế đàn chu nhỏ tí tu dê mua đà lia xa cọt chia chế mù plánh xị nhỏ ý chỉ ho mù plánh plánh uang ngâu xanh nhỏ trâu lua sái dành chỉ trái giờ ý sành mông mua hai thông chế chỉ rông lông mua hai bông trâu bế trồng xài phó xuyên đại sầu uan ly lỡ thọ nê sở lọ uan nê rong nê lũ mong thiệt chỉ trâu xá xa đá cho mà đi qua lũ ra mua thiệt ly chỉ chữ mua hô lử tê giả rong qua hòn thiệt đua chỉ xó mua chế uan xuyên đại tí cho kế khứ mua rong lử thiệt do khó rong nê lũ mong thiệt ly chín đó lùa thiệt thọ mù ua bọn nịa nên chỉ bịa xử lý lùa tê ta trong lệ thiệt ua tàu na sai lia ca chỉ xó ua mò chả ua bò trâu có lũ nênh nhó chỉ tranh xử lùa dây trồng hay chánh tổng trâu có nê nó thiệt mua xó trâu nịa trâu dí lò hay chí trâu nê tên sai gọm lông hay chỉ xó ua lở chọn lũ trở chế mua ly no xá tàu cho mà ho hay đua lũ giả mua chúa mua ly no sư tia lỡ chẳng đủ yo才够和当呀，我chẳng ai lúc có trồng thế lũ thấu về có lúc có chế rừng rằng lũ nhá lũ về chẳng có gió mùa rong chế đằng to con ru về gió mùa rong chế lũ rong plu rong dầu lũ rong lũ ở trang trại gầu co当真愿如人那人自鸟chế ta lũ chế tu cú tờ trồng tờ em đầu tờ số bộ营养给多做爱个要tờ trồng tờ cái lò lũ của rong dầu hù cú linh tu của rong lũ ai要tờ chế cú linh tu lũ sa lũ nhỏ chữ tu ni才ngầu có当我chẳng知地高了，有地古哎，chẳng有古族给路都多都都哎，有只么都本事哎，上下那一路多火融路哎，上柴哎多哈知足哎，有哈老长高。hà ta chú ni trái ngầu hồ tăng ai lấy mua cỏ trong lăng lờ nà tô hồ pro mong ô lùa lù tu ai nó lù hồ chế hình rằng tổ chế lâu tăng ai lấy bao ta yang lấy cứ cỏ ai chẳng yêu ngô rong dầu lù ai bao nhau mong mùa tu mùa trong lù tăng cho lệnh tu lệnh trong yo tàu rong yang trắng đủ tô qua lù yo rong sa tăng lệnh na lệnh giữ lệnh cứ lệnh tí tăng y chủ chẳng yo tu ngầu sa rong yang lê cứ cỏ lù y tu chẳng yo chỉ sa ô lù lệ nô tại chẳng lưu trọng thế lưu thấu
古都要读书多，读书不哎，将要古祖给路读多，读哎，要知么读本事么讲古啥多，我古都哎，女罗古来叽山我罗来路途你努力在我过当啊。将路火种的路头哎，个路火接人让路呀大路哎，将个有莫容接当多火路，有莫容接路容莫哎容有路容罗哎，真要如林那林子呀接大路接若古的种个。的收获营养给多久？高有的种个黑老路火中有五谷林，都火中罗哎有的切谷林，都路下路有罗你路你在我当哎。将之地高老，将有地谷哎，将有要谷足给绿度多，度着哎，有只么度本事哎，上下那一路多，火中落哎，上柴多，还只脚哎，有还老长高路只有哎，来莫个张冷了那多火波梦，我罗绿林路绿罗哎，绿罗路火接人，让多金楼当哎来报答杨来个高哎。将用过中有路中罗哎，有鸟梦莫都莫中路当朝哎，林都林中有都容杨长路多过我容下当林那林子林个林地当一波哎，将有要都偶下中杨来个高路一都多。都看落雨哎，将其山我落来诺在将路中的路头，古都要读书多，读书教哎，将要古祖给路读多，读教哎，我知么读本事么讲胡啥多，我古罗哎，女罗古来其山我家路我多你读，你才我过。当哎，将古有梦下做林那林子林个林地大要做梦之中哎。大大的做梦迎了融过杨来个高哎，要一零在个都nhà古林都那多过有那个只用汤路多只用中哎，要古我用本事让个高的将了那多过龙的古都当个都用杨路多都用中你努力才我活当哎你其实我罗来诺扎你上帮白梦感动你哎将都愿在我活当愿梦下做灵那灵子灵个灵的大呀了做梦之帮哎大大的做梦赢了帮过杨来个高哎要一零才高度呀古灵都那多过有了高只用中哎多只用汤哎要古莫用本事将个高的将了那多过龙哎多梦抓刚的古都当我都用中多都用样哎哟其实我罗
lệ nô lại nì sang bằng bờ mong ta trăng nì thiên giòn trao ý từ lu lo nhìn cho lu sư chín cho yoa từ ni thà chi thia ni bia choa lo mong chỉ đùa nhỏ y lâu na câu ý thì đàn trao ý từ đó lo tạo nhà cơn qua từ chỉ trao cả chỉ tao đại đỡ nia tí là li plua ý xin gắng trao chi tao xin hoa lúc xin hà cơ cho cây xin chùa là ý có nhua hay lo lù tư lo sao có ư cho kê shi lu lo lu cơn đau hồng buồn đôi xia kia có bao tia tu cú xia là mu hoa nên lo nhon trong con có thiên nhớ tua cũ cây si chùa là ý có nhua hay lo lù tư lo sao có ư cho cây si lu lo lù cơn đau hồng buồn đôi xia kia có bao tia tu cú xia là mu hoa nên lo nhon trong con vì có thiên nhớ tua cũ
อีจงน่ะจะกูได้นิ่งจังสวดเล่ารู้ชื่อเหอกูตื้อยัวตังเล่าว่าจังดาวจะเมชัวชัวเล็งชัวตูกือเมลูปังจัวช่างกังดูสุต้องจัวฮัลลูมงดาลูเสียงจังใหม่ลุนรูย้ออัวพงยูอัวเกเถ่าปีลูจูจัวเถ่าซาวเจกูจวนจื้อเมมเบาเลนัวซื้อเอเป้มังจักกังลูซึ่งจื้อลัวจวนเดินดูสุต้องจัวฮัลลูมงดาลูเสียงจังใหม่เถ่าซึ่งจูลูชื่อเหอจื้อเต็งจูเจ้าเต็งเถ่ายังจงดูลูชื่อเหอเก่าช่างเต็งจูเก่าหยี่เต็งอัวจังดาวย้อจงสวดเล่าcon trao ta mà tí khu xì chơi nu nó có từ gió lúa lì dầu nó pla kia tu nia ta gì mù ta ít thì tí chỉ tao trò chua vì bùa chua cú mà thì xa mà có ya ta có cho kê rôn vì cô chỉ nông chỉ do có luôn ấy nó cũng thiết sát cho liền xóa nhà trái chua vì cứ ý lặng vì nó có nắng chạy rong ru ru cú chê chẳng nhỏ gió nhẹ cô trái có một to tu chỉ lu lu có chi cho cô lời họ có nhà tiền anh non trên bố chỉ mua mà lời khu xí có cơ cũng mê nia chê đi gió nhẹ kề cũng chỉ sơ xaกูตูเนียเจเที่ยยอล้วนสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 6 นาฬิกากับคณิษฐายิ้มดีค่ะกรมส่งเสริมการเกษตรเชิญชวนเกษตรกรทั่วประเทศเร่งขึ้นทะเบียนและปรับปรุงข้อมูลปี 2568/69 อีกสักครู่กลับมาติดตามรายละเอียดค่ะ อายุเข้าเลข 6 แล้วจะเริ่มต้นอาชีพใหม่ได้ไหมนะได้สิครับผู้สูงอายุ60ปีขึ้นไปที่ยังมีไฟสามารถกู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพกับกองทุนผู้สูงอายุได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อคนหรือ 100,000 บาทต่อกลุ่มผ่อน3 ปีไม่มีดอกเบี้ยพร้อมก้าวสู่การเริ่มต้นอีกครั้งอย่างมั่นคงดีจังเลยแบบนี้จะได้เปิดร้านเล็กๆอย่างที่ฝันไว้สักทีเงินทุนปลอดดอกเบี้ยกับกองทุนผู้สูงอายุสอบถามเพิ่มเติมได้ที่กรมกิจการผู้สูงอายุ 1300ถนนดนตรีไลฟ์เดือนมิถุนายนสนุกกับจังหวะที่อยู่ในสายเลือดของคนไทยดังไปทั้งแผ่นดินฮิตไปทุกชนชั้นจุดผสานทางวัฒนธรรมกับหมอลำสามชาติลาตินซูซูพร้อมศิลปินรับเชิญเท่าสราวุธทุ่งขี้เหล็กวันศุกร์ที่ 20 มิถุนายนนี้เวลา 18 นาฬิกาณห้องออดิโทเรียมอาคารศูนย์ปฏิบัติการถนนวิภาวดีรังสิตดินแดงกรุงเทพมหานครติดต่อเข้าชมฟรีได้ที่ Facebook ถนนดนตรีเรายังเป็นนักเดินทางคนชอบตื่นเช้าฟังข่าวตอนเช้าให้ทุกเช้ามีสาระตีของร้องข่าว
ารตรงถึงชาวบ้านในทุกพื้นที่ผ่านหอกระจายข่าวทั่วไทยจากการจับมือกันแน่นของกรมประชาสัมพันธ์และกระทรวงมหาดไทยออกอากาศทุกวันเวลา 6:30 น.ถึง 6:45 น.ในรายการข่าวยามเช้า FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเอาถอยไปหน่อยเห็นไม่ชัดอ่ะเห็นไหมคะถอยนิดนึงเห็นหรือยังคะอีกนิดนึงได้ไหมโหมองการไกลเชียวนะคะอายุที่มากขึ้นมาพร้อมกับปัญหาความเสื่อมของดวงตามายืดเวลาดวงตาสุขภาพดีด้วยการมันสังเกตอาการผิดปกติรับประทานอาหารที่มีประโยชน์สวมแว่นตากันแดดไม่อยู่กลางแจ้งและตรวจสุขภาพดวงตาเป็นประจำทุกปีใส่ใจดูแลรักษาดวงตาเพื่อมองดูโลกอันสดใสไปอีกนานกรมส่งเสริมการเกษตรเชิญชวนเกษตรกรทั่วประเทศเร่งขึ้นทะเบียนและปรับปรุงข้อมูลปี 2568/69 เพื่อให้สามารถเข้าถึงสิทธิประโยชน์และการสนับสนุนจากภาครัฐนายอนุกูลพฤกษานุศักดิ์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ากรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เชิญชวนเกษตรกรทั่วประเทศเร่งดำเนินการขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรประจำปีการผลิต 2568/69 เพื่อให้หน่วยงานต่างๆสามารถนำข้อมูลจากทะเบียนเกษตรกรไปใช้ประโยชน์ร่วมกันโดยนำไปวางแผนพัฒนาการเกษตรให้เกษตรกรได้รับความสะดวกในการใช้สิทธิ์ขอรับการสนับสนุนช่วยเหลือหรือรับบริการต่างๆจากภาครัฐผ่านช่องทางการบริการของรัฐ3ช่องทางโดยไม่มีค่าใช้จ่ายได้แก่แจ้งข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ที่สำนักงานเกษตรอำเภอที่ตั้งแปลงปลูกหรือจุดให้บริการที่เจ้าหน้าที่ประกาศไว้ดำเนินการด้วยตนเองผ่านฟาร์มบุ๊กแอปพลิเคชันส่วนเกษตรกรรายใหม่หรือรายเดิมเพิ่มแปลงใหม่สามารถแจ้งข้อมูลผ่าน e-form ที่เว็บไซต์ efarmer.doae.go.th สำหรับหลักฐานที่ต้องใช้กรณีติดต่อสำนักงานเกษตรอำเภอได้แก่บัตรประชาชนตัวจริงสำเนาหลักฐานถือครองที่ดินและเกษตรกรรายใหม่หรือรายเดิมแต่เพิ่มแปลงใหม่ต้องนำหลักฐานการใช้ที่ดินตัวจริงหรือสำเนามาแสดงด้วยผลิตนาฏขวัญแสนสุขรายงานกระทรวงการคลังเชิญชวนประชาชนรับฟังการนำเสนอแผนงานโครงการ Thailand Entertainment Complex มหานครแห่งประสบการณ์ระดับโลกเพื่อคนไทยทุกคนวันที่ 4 มิถุนายนนี้นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ากระทรวงการคลังจะนำเสนอแผนงานการดำเนินการในโครงการ Thailand Entertainment Complex มหานครแห่งประสบการณ์ระดับโลกเพื่อคนไทยทุกคนโดยมีนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธานกล่าวเปิดงานและนายศึกษิตศรีจอมขวัญรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำเสนอรายละเอียด Entertainment Complex และเหตุผลที่ประเทศไทยต้องมีโครงการขนาดใหญ่ระดับโลกเพื่อเศรษฐกิจของประเทศในอนาคตจึงขอเชิญชวนร่วมรับฟังแนวทางและดำเนินการในวันที่ 4 มิถุนายนนี้เวลา 15 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาที่ห้อง 402 ชั้น 4 ตึก 150 ปีกระทรวงการคลังพร้อมรับฟังการแถลงข่าวได้ทางไลฟ์ NBT Connect หรือ Facebook YouTubeวริศราโตปะรายงานกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเตือนภัยประชาชนระวังแก๊ง call center อ้างเป็นตำรวจข่มขู่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฟอกเงินและยาเสพติดนางสาววงศ์อเครือบุญสนโฆษกกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมหรือ DE ฝ่ายการเมืองเปิดเผยว่าช่วงวันที่ 26 พฤษภาคมถึง 1 มิถุนายนที่ผ่านมาศูนย์ AOC 1441มีรายงานเคสตัวอย่างอาชญากรรมออนไลน์ที่ประชาชนได้รับผลกระทบจากการถูกหลอกลวงจำนวน 5 คดีประกอบด้วยคดีข่มขู่ทางโทรศัพท์ให้เกิดความกลัวแล้วหลอกให้โอนเงินหรือ call center คดีหลอกลวงให้รักแล้วโอนเงินคดีหลอกลวงให้โอนเงินเพื่อรับรางวัลหรือวัตถุประสงค์อื่นๆและคดีหลอกลวงให้โอนเงินเพื่อทำงานหารายได้พิเศษรวมมูลค่าความเสียหายทั้งหมดกว่า25 ล้านบาทมิจฉาชีพใช้กลอุบายข่มขู่ผู้เสียหายโดยอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหลวงว่าผู้เสียหายมีส่วนเกี่ยวข้องกับบัญชีม้าคดีฟอกเงินและคดียาเสพติดขณะเดียวกันยังมีการหลอกลวงให้รักรับรางวัลหรือการหารายได้พิเศษขอย้ำว่าหน่วยงานของรัฐราชการหรือเจ้าหน้าที่จะไม่มีการโทรติดต่อโดยตรงหรือติดต่อผ่านทางโซเชียลมีเดียและจะไม่มีการโอนเงินเพื่อตรวจสอบบัญชีดังนั้นหากมีการติดต่อเข้ามาให้ประเมินว่าเป็นการหลอกลวงของมิจฉาชีพขอให้ผู้เสียหายตรวจสอบและติดต่อไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสอบถามรายละเอียดให้แน่ชัดขอให้ประชาชนยึดหลักไม่กดลิงก์ไม่เชื่อไม่รีบและไม่โอนก่อนทำธุรกรรมใดๆหากโดนหลอกออนไลน์
ให้โทรแจ้งดำเนินการระงับอายัดบัญชีที่ศูนย์ AOC 1441หรือโทรสายด่วน1111ตลอด24ชั่วโมงสัพทวีศรีวิบูลย์รายงานจบข่าวคณิษฐายิ้มดีอ่านรับฟังข่าวครั้งต่อไปเวลา 7 นาฬิกาค่ะติดตามข่าวที่นำเสนอไปแล้วได้ที่ www.thainews.prd.go.thวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้กู้ความสุขวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้กู้ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลเกิดเป็นคนไทยเติบโตบนผืนแผ่นดินไทยจงภูมิใจในความเป็นไทยชาติไทยเรานั้นนับเป็นชาติที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนานเรามีภาษาวัฒนธรรมและมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเราควรเห็นคุณค่าและมีความรักชาติหวงแหนแผ่นดินอันเป็นมรดกของบรรพชนโอกาสก้าวสู่เส้นทางศิลปินกลับมาอีกครั้งพร้อมปรากฏการณ์ครั้งใหม่ที่รวมการประกวดร้องเพลงไทยอมตะร่วมสมัยทั้งเพลงลูกทุ่งและลูกกรุงไว้ในเวทีเดียวกันกับโครงการเยาวชนสืบสานเพลงรักไทยโดยสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ซีซั่น 2 เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 15 มิถุนายน 2568 ชิงถ้วยพระราชทานและรางวัลกว่า100,000 บาทติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook เยาวชนสืบสานรักเพลงไทยปีลาเจ้าหยุดยาวปีนี้ปีปิกบ้านก็ปิกกาอึดเติมหาที่บ้านไม่ได้ปิกมาหลายปีแล้วให้ไปกอดป้าอุ้ยแม่อุ้ยแล้วโอ้ดีใจขนาดเลยมาทางเส้นใดน่ะรถนักขนาดกำลังพอเส้นทาง GPS อยู่เนี่ยมันซอกปลาหลงว่าจะเลือกเส้นทางลักแล้วก็พอเส้นทางเลี่ยงที่มันมีจุดบริการประชาชนต่างๆเอารถไปเช็คแล้วยังเจ้าเรียบร้อยแล้วตึงน้ำมันเครื่องน้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์ผ้าเบรกลมยางไฟรถพร้อมขนาดจะฟังปิ๊กผูกมาเจ้าเลยแต่ว่าแรงเนี่ยที่ยาการจะพาไปเลี้ยงว่าจะไปแดนส่งตายเนี่ยน้อยโอ้บ่ได้เนอะเกียมรถพร้อมคนขับก็ต้องพร้อมตัวนอนน้อยหลับในเดี๋ยวรถปุ่งเข้าข้างทางได้ไปโรงพยาบาลแตนนะแต่อันบ่ไปละเดี๋ยวเช็คเส้นทางเสร็จพี่จะไปนอนละปิ๊กบ้านปลอดภัยนะพี่เดินทางปลอดภัยใส่ใจกฎจราจรด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์ฝนตกหนักน้ำท่วมภัยธรรมชาติที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่เราสามารถเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อความปลอดภัยของทุกคนในครอบครัวได้ก่อนน้ำมาเตรียมตัวให้พร้อมเก็บของสำคัญขึ้นที่สูงเช่นเอกสารสำคัญเงินสดและสิ่งของจำเป็นอื่นๆและถ้าหากบ้านอยู่ในพื้นที่เสี่ยงให้ติดตามข่าวสารจากทางราชการอย่างใกล้ชิดเตรียมไฟฉายแบตเตอรี่สำรองวิทยุสื่อสารและยาสามัญประจำบ้านไว้ให้พร้อมและอย่าลืมตรวจสอบเส้นทางอพยพที่ใกล้ที่สุดด้วยขณะเกิดน้ำท่วมอย่าเดินฝ่าน้ำที่ไหลแรงหลีกเลี่ยงการสัมผัสกระแสไฟฟ้าและหากต้องอพยพให้ปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัดเมื่อภัยผ่านพ้นตรวจสอบความเสียหายของบ้านและทำความสะอาดเพื่อป้องกันโรคที่มากับน้ำท่วมเตรียมตัวให้พร้อมก่อนภัยมาถึงเราจึงจะปลอดภัยด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ 3 กรมประชาสัมพันธ์
เ
起日了子。小花不啦花花阿姆萨阿沃里苏我多次的话贝拉沃啊阿沃里苏我ปากกากุงบรรยาธาจิ้มหมายงาสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดใช่ไหมว่าดูจ้างาอาโววิทยุว่าดูจะมังว่าเฮยยี่ระบบยา AM ยี่ความถี่ว่าเฮยที่ตัวลี่ฮาสิสิโฉเข้ากว่าดูจ้างาไหนๆบ่เฮชมมุกคือว่านี่เฮโมที่มูลองมันยาเฮนี่มุว่านี่ซาโมงะนาที่นี่ว่านี่นาเนี่ยสุดงงะอาทิเยงกว่าโวระบบไลฟ์สดคือจังอ่ะเอาอามา Facebook กันเนี่ยสุงบัญญาเอายี่เพจว่าเฮสวทเชียงใหม่ AM 1476กิโลเฮิรตซ์ไลฟ์จังอ่ะอาทิเนี่ยที่จะมาปีใหม่ซื้อจินเชเฮงาโวชอดังอ่ะโชฮาญินกับพวกยาบางงบัญญาที่น้าเลยอ่ะนั่นเนี่ยเป็นลางงบัญญาเมื่อคืนเจอแท้หัวโมควานี่โชโมอาวลิสงที่หัวดวงงอ่ะอันก็คือดวงมันก็มากกว่ายี่ระบบ AM อ่ะยี่ความถี่ก็คือหัวเฮียลิสกูกิโลคือว่าตัวสิงอ่ะยี่สถานีก็ไม่คือสวทเพื่อการเรียนรู้บทงานที่คือเตือนภัยภาคเหนืองานใช่ไหมคือจอจังหวัดลำปางดางานอธิบายทุกอย่างว่าถ้าว่าสถานีว่าปกว่าช่วยได้มาไงยาแต่ความจอยิ่งเมื่อเกิดเจอที่ดีตัวความฝังงานที่หัวมุ่งความยีโฉมมั่วงานที่นั่นเลยนั่นยี่ทางงานที่มันคือเอายิ้วแต่ความตัวมันงานที่มันคือว่าช่วยแต่ความที่ปีนมาคือสุดจริงช่องงานทีนี้นี่มีถึงยังมันยังเอาลิสูบางมันยังว่าหาเฮียนี่ถึงมันนี่มีถึงยังมันคือหมูนี่หมูนี่เอาลิสูอีเฮียนี่บาบะเขาเขาพารักะยี่ขบะเขานี่โตยี่จังหวะโคอาจจะเป็นอย่างว่าไทยบางมันยังโชหาสายนี่ถึงมันนี่มีถึงยังมันคือนานนี่หัวอาจจะยังนี่มีถึงยังมันวันหยุดที่จั่ววันเฉลิมพระชนมพรรษางานเดียววัดเจอเห็นยังทีนี้เอาเชื่อเขาไงจะมาปีใหม่ซึ่งจริงใช่ไหมงมันอย่างอามาซากลงอุตุนิยมวิทยางานที่มีตะปูว่ากูญิสูเตญิสูยาแบบมันบอกงานอามาซาสุพรรณเหนืองมันยังไงมีฮิโลฮาคือจวยงานมือหาคือเลี้ยที่ก็ถึงตัวงมันยังมือหาคือพลีงมันยังอาจจะเจียมารุงเนาะ我就把话你啥事日夜了嘛，这边小话我就录课不听讲说，课讲说不和嘛和法拉不懂么哈一本一些你生意盘里不和就就嘛和的那ที่เนี่ย和我就不和มีชา我也要嘛懂ดินสลายมา和จัวที่เป็นอย่างเสียความบ่เฮมาคือแต่ฝาละอันบ่คือเธอมาสั่งบ่อย่างคือไงที่ก็ต้องบ่คือคือด้วยแล้วก็เยอะไงจากโกลินจะมาจ่าอะไรที่ก็เยอะยึดข้อมูลแต่กับกูยิ่งกับเช่งที่ก็ถึงตัวงอมันจะมือหาคือลียางว่าจะบ่คือมีชาคือกวยยางว่ามีชาคือสุยบ่คือจากกูเชี่ยมาคือจัวจากโลกุมนะคือจัวอาจจะเป็นปีว่าน่ะอะไรตัวเยอะเอายึดข้อมูลแต่กับกูยิ่งกับเช่งที่ยาวโลยูสูโลชิสู我们就和么哈里子的不和โลชิมา和ต่างๆเนี่ยชื่อแต่ก็ตัดชื่อเตอติกาตัวบะเฮมฮาลิสบะเฮจากูซิลวยงว่าที่บะเฮติกาตัวจากูมาคางาโลชิบะเฮเอาชิมิสบะเฮจากูซิลบะจ้าวโลโพยาลงว่าซาสุดเยอะจากูจะบาลุยจากูจะโพยบะเฮอันตรายยังบะเฮมาติเล็กเจมาชื่อจากงาที่ยาวชื่อเขาว่ายาจิซุงมันจะเฮมฮาลิสโลชิบะเฮงโลกุเนี่ยผู้ดังมันจะติกาตัวยังว่าจ้าวยิมมือตัวมาลงโลชิบะงามายิมมือตัวมันจะโลทาชื่อจากงาว่าจากูจะบาแต่ขนาดนี้แต่ยิมมือก็ไฟแต่เขาดูที่ยังโลทว่าชื่อบางอันเนี่ยว่ายิมมือตัวจีเปเชบะจ้าสุดยอดลงว่าจากูจะบาชื่อดีบะ
มาที่เด็กเจมาเชื่องาบ่เหมาโลเชื่อบ่งาเอายิมมือจุดตัวบ่เหงาโลถ้าเชื่อจากงาแต่ยิมมือเนี่ยคือควาสละเนี่ยแต่ควาเชื่อจากงาอาทิตย์นี้เอาลูกคือชิสุที่เนี่ยงงาเอามือใส่บ่เอามาลูกคือเชื่อเนี่ยหนาหัวพม่าหัวร่างเป็นยังไงเอายี่ชิสุเป็นยังคือนี่ตัวบาที่เรียกโคจางาอันนี้ชื่อว่าเฮียบาลิเฮียบามาจงเอามือใส่บ่ที่โชหากับพวกยามงาที่เรียกโคจางาอาทิตย์เป็นยังไงเอายี่จิสุเอายี่ชิสุกันยังยี่จิสุเป็นยังหนาหัวพม่าหัวร่างเป็นยังที่มาแต่เช้าที่นี่หัวโคจางานี่เท่าเสียหัวงาอาทิตย์แบบว่าจุดๆแพ้ว่าเสียหัวงาเอานี่นั่นนี่มากว่าจิตแล้วที่เรียกปีมานี่มีกับพวกยามงบ่มาหนาหัวพม่าหัวร่างเป็นยังโซนี่ตัวที่เรียกโคจางายี่ชิสุยี่จิสุเป็นยังต้องมาแต่เช้านี่หัวที่เรียกโคจางามาอันละก็จะหนาหัวงาอาทิตย์นี้ที่มาแต่เช้างามือหาลิจุดทางมันยาถึงว่าจะมาถ่ายเยถ้ากิเลสงว่าจะมาฝาละจำบ่ได้งายิวที่มมันยาปีขวาบุกเดียวก็มีมือหาทัวมือหาผาเลียจะผาเลียงมันยาเอาอัตุเนี่ยมาตัวก้ามาถ่ายเยบังงาเอาเลยแปลว่าอัตุชอบอีน่าบ่ถึงงาแต่มาถึงมางานี่มาถึงมันยามือหาลิจุดมันยากว่าจะก็จะบาดเจ็บมาหรือว่าหมูเนื้อกว่าหมูจุกว่าจะก็เสียมาถ่ายยี่ไม่ถึงไงอาจจะฝุ่นแบบสิ่งแบบเอาเวลาขูดหน้าไม่ถึงงานว่าสัตว์มีพิษงามาหาลิจุดแท้สามารถถึงบางไม่ยาจะก็จะบางไม่ยาเหมือนหาลิงไม่ยาจะก็จะเหลือที่ก็จะแบบจะก็อีกคนแบบว่าหลุดเชื่ออันตรายยังว่าแบบว่าหลุดเชื่อเนี่ยอาทิตย์เนี่ยจะมัวปรุงมาหาเรียกจะก็จะเหลืองาลีมาถึงบางไม่ยาเมื่อฮันลิจุดทางมันยังเที่ยวโรติดต่อไงนาเจ้ามาคือมีอะไรไงอาจจะเป็นอย่างเขาปีว่าโรงพยาบาลเยอะไงมาก็เดี๋ยวมารับมาระวังยี่วันนักการมาคือแต่ขวดทว่าขวดเกลือเมื่อฮันลิจุดมาคือว่ายี่ด้วยความจริงมาคือยี่เชื่อรู้มาคือว่าเจ้ามาคือเหนือสาวสิงไงอาจจะมาคือมาก็เดี๋ยวมารับมาระวังยี่บ้างว่ามาถึงมางปัญญาปีขวามีฮิโรฮาเยอะมือฮาเลียมือกุเปรมามาโทรศัพท์ถ่ายนี่กันยาบดงเอายี่เครื่องปีตาประชิงจะปีขวาโนมือฮาขึ้นเรียมือกุขึ้นเปียมาโนโทรศัพท์นี่กันยาบดจ้ามือกุเปียมาฟ้าไผ่หน้าบดงมาอันตรายยังอันนี้บ้านทำไมยังงวดที่เรามือฮาลิสุดที่ดีมายินามังมามาที่ดีเสือเอาที่ดีจามโมชกงอาทิตย์นี้ที่มาเทเชอร์งามือฮาลิจุดแทงมันยาโลนามออยู่โซโลชิโซมันยาถึงว่าจะมาคืออยากเก็บไปยังไงว่าจะมายิงกับกุยิงกับเชงอัลมาจัวอัลมาขับชาปาเลยูชิชากุงยี่วุฒิมังมันยังว่าที่ปัดนั้นฟงว่าลมเชื่อมือฮาลิบาจะชิวยี่สิบยี่มาหมู่อายุก็เลี้ยงมากับกุยิอยู่มันน้ำมันยังอิสุชากุนี่มาที่มาอัตุไงว่าลมเรืออัตุแลมางอัตุเล่นแลอัตุดุมตัวมังไงไฟสูงไฟต่ำมาคือกับกุยนี่กับเช่นไงที่นี่คืออัตุไฟถอยตรงไฟเบรคือกับกุยนี่ใช่ไหมไงเมื่อฮันลิจะมาว่าคืออยู่ว่าไงอาจารย์ว่ามากุยนี่ไม่ใช่แบบสักความแบบโลเช่นี่มัวแบบอันตรายอย่างไงที่นี่ที่ถึงมังเป็นยาโลมข้อสึงไงสภาพยังโยงไงคือยังล้อไงวนลงมาแต่ก็รู้ว่าเขาซาลิโกวุฒิว่าเขาอีหลุมข้อสมบัติว่าปั๊มจูงมาวนเลือดจะว่าเขาอัตติกับกุญยิงกับเชงที่ก็จะมาว่าเขาบอกว่าโลอยู่ใช่ว่าเขาโลยิ่งข้อสมบัติยิ่งจืดเบื่อว่าเขายิ่งอ้วนมาเขาจะชิงกันเจ้าโลอัตติอยู่ใช่ว่าเขาเบื่อว่าเขาอันตรายยังโลที่ชิงกันว่าเขาตรวจยังล้อเขาแต่กับกุญยิงกับเชงที่บ้านก็ไม่ยาวว่าเชื่อเขาว่ามาโลดอกมอจุสบะทำเป็นเด้งเมื่อฮันลิจะไปที่ซาลิงว่าจะมาขึ้นยอดจะอะไรบ้างยิงกับกุญยิงกับเชงอะไรมาโยมนาอะไรมาชามันบ้างชาปันเล็กงออิชิชาเกชของที่บ้านยานั่นแหละหมกกว่าที่ควาที่เลยกันนาวอาจจะมากกว่านักการจะประควาถูกควาช่วยเหลือควาเอาเชื่อเขาว่าถ้าวิทยุให้นันจะสุดก็คือข้อควางมาเลยตัวจะนันจะอาทิเลถ้าไทยฟราชองอาทิเนี่ยครับมาสับบางพื้นที่ไงที่เกิดตัวคือมีฮิโรฮาจุมาเมืองฮันเลียมาคือจัว
avo isoma chaso lo shi soba nga amaga
เป็นยาเหมือฮาลีซื้อแทงโง่เป็นยังไงถือยากรงอนามัยคือไงทีเดียแจ้งฝรั่งมาเฮอโซจามโมบรงายูวุฒิมาเฮอถือโลกไข้ปัดใหญ่ไงมาเฮอเหมือฮาลีจะมาเฮอขึ้นยันสาซื้อสาจุเป็นไงที่มาเฮอจามโมจวบที่ถึงบางก็มันยาไข้เลือดออกหรืองอไข้มาเรียงไงเหมือฮาลีจะมาเฮอเหตุมาเฮอคือเมียงอเอาหิงกันเลยก็จะมาเฮอแก้ความสืบเผือกความแบ่งงานมหาเลียจะได้บ่เฮอมีฉากคู่หูงานทักกะตะเอาพักกะตะมันเนี่ยจ้าเหตุมาล้านี่อีฟูก็บ่เฮออีจับเปิดแล้วบ่เฮอเอาเฮียเฮงอเหตุมาเมียว่าจะว่าโคจะเฮอใครเลือออกงอใครมันเลียเฮกินหน้างานมาเฮอถึงมาสามารถที่มันไม่เฮอมันสบเฮอโควิดน่ะคือจ่วยชาวงานบ่เฮอเอากับปากกับเมียซุมาเยอะเฮอกะก็จะเย็นบ่หลักสุมีมันจะบ่เฮอมากดเดี๋ยวมาดูแลสุขภาพยังไงนักการในมาเฮอแต่ขอคือขอท้องเอาวิสมาเย็นล่างไม่อยากเฮอมาเฮอแหลแพ้แต่ขวดเสืองติก็ถือว่าเฮอแหลแพ้เสือจามาเสือจามางมาเฮอติเชื่อน่าชงไงเอาวิสมาเย็นล่างไม่อยากเลี้ยเฮออาชิมันก็แต่เฮอแหลแพ้จู้ชักกุดเสืองมาเฮออยากเรียนในฝรั่งที่ไปเฮอมาสาธิตใครว่าอย่ามาเฮอยาขึ้นอย่างที่ดีลำบากอย่าไปถึงไงเหนือมางมาเฮอแต่กดอยู่จามที่ยังปีว่ามาหาเด็กจะไปหามากดเดี๋ยวมาจางยังปีว่าว่ากดเดี๋ยวก็มีน่ารักจะมันจะเชื่อมันจะไปเน็ตจะมาขลิบยามีคุยยิงกับกูยิงกับตัวเองแต่ชีฟราไปถึงจะปีว่าเย่อดีฮอตสกิลไปย่ามาผ่ามาบังที่ชาหน้าอย่างอาจจะโน้ขึ้นหน้าหยิบไปแต่ก็ตัวไปมีโรคประจำตัวจะไปสุดท้ายยาการไหนมั่งชาชาสามากิเลสจะยังมาแต่ชีฟรางานนานจะมาขึ้นยังขึ้นยังชิจอาชีพจากเชื่อหมอจางไปเฮมากดเดี๋ยวมาดูแลสุขภาพเยอะงามมาให้ดีจะไปขึ้นยังไปหัวยับเรื่องมาถึงมาในปีมากสุดยอดงานที่บ้านงเป็นยังงานนั่นละปีมาที่เหลือจงงาวเชื่อว่าวัฒวิธียุคนี้น่าจะสู้ไล่สวัสดีสุดคือบ่มงานนั่นละโดยชีจะมาพูดชีจะพูดแบบนี้ว่าจริงที่นี่น่าจะเป็นจากที่จริงที่นี่ก็ที่นี่ว่าคือด้วยเรียกว่าเยอะมีจากว่าจากว่าด้วยเจ้าของที่เป็นอย่างแน่ๆชมมั่วว่าเนี่ยจีบมั่วที่ว่าดูที่มูลมันยังหนีมั่วว่าเนี่ยสามมั่วน่ะที่นี่ว่าเนี่ยน่ะเนี่ยสะดวกทำไมไม่ยังระบบ AM ยี่ความที่ไปที่ตุลีสิสุดโชว์กว่าตัวอย่างที่นี่ที่นั่นเลยนั่นยังเป็นยังเมื่อครั้งว่ามั่วว่าเนี่ยโฉมมั่วแถวก็ไม่เอาระบบAM ยี่ความที่ไปว่าลิตรกูกิโลเฮวัตโจนตัวหลังทำไมไม่ยังสวทเพื่อการเรียนรู้ที่ยังเติมภัยภาคเหนือบางสวทจะจังหวัดลำปาวดางทำไมคือนายินยังไงหัวมุขวานีชมมัวที่โด่งทำไมถึงมาปีใหม่สุจิชาชควาดังที่ว่าคือที่ถึงความหมดความข้อว่าสวัสดีครับ
เ
Zo
ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต่อไปเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้หมายกำหนดการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาภิมลลักษณ์พระบรมราชินีมิถุนายนพุทธศักราช 2568 รัฐบาลเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี 3 มิถุนายน 2568ทางการรัสเซียกับยูเครนตกลงแลกตัวเฉลยศึกครั้งใหม่ในการเจรจาสันติภาพที่นครอิสตันบูลของตุรกีนักฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่เตรียมลงแข่งขันฟุตบอลเอเชียนคัพรอบคัดเลือกกลุ่มดีนัดที่2พบเติร์กเมนิสถานในสัปดาห์หน้าต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวหมายกำหนดการพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาภิมลลักษณ์พระบรมราชินีมิถุนายนพุทธศักราช 2568 เลขาธิการพระราชวังรับพระบรมราชโองการเหนือเกล้าเหนือกระหม่อมสั่งว่าวันอังคารที่ 3 มิถุนายนพุทธศักราช 2568 เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาภิมลลักษณ์พระบรมราชินีในปีนี้จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สำนักพระราชวังจัดการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลมีรายการดังนี้วันอังคารที่ 3 มิถุนายน 2568 เจ้าพนักงานพระราชพิธีเตรียมการตกแต่งมณฑลพระราชพิธีณวัดพระศรีรัตนศาสดารามและพระที่นั่งอมรินทราวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญพระพุทธปฏิมาชัยวัตรรัชกาลที่ 9 และพระพุทธรูปประจำพระชนมวาลของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงออกประดิษฐานบนพระแท่นพระนพประดลมหาเสวตฉัตรพร้อมด้วยเทียนพระมหามงคลเทียนเท่าพระองค์ธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปนพเคราะห์องค์อภิบาลองค์แทรกพระชนมพรรษาและเครื่องนมัสการไว้พร้อมเวลา 17 นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามและพระที่นั่งอมรินทราวินิจฉัยในพระบรมมหาราชวังเสด็จพระราชดำเนินไปยังชานหน้าพระอุโบสถบรรพชิตจีนและยวนถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีแล้วเสด็จเข้าพระอุโบสถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดเทียนพระมหามงคลเทียนเท่าพระองค์แล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัยจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระรัตนตรัยแล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จไปทรงจุดเทียนสำหรับพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมและทรงจุดเทียนที่แท่นมณฑลบูชาเทวดานพเคราะห์โหนหลวงบูชาเทวดานพเคราะห์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกจากพระอุโบสถไปประทับรถยนต์พระที่นั่งที่ประตูเกยหลังวัดพระศรีรัตนศาสดารามไปเทียบที่หน้าพระทวารเทเวศรักษาเสด็จเข้าพระที่นั่งอมรินทรวินิจฉัยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดเทียนพระมหามงคลเทียนเท่าพระองค์และธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปเทวรูปนพเคราะห์องค์อภิบาลองค์แทรกพระชนมพรรษาแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาชัยวัตรรัชกาลที่ 9และพระพุทธรูปประจันพระชมวาลของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ประดิษฐานบนพระแท่นพระนพประดลมหาเสวตฉัตรเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาอาราธนาศีล
สมเด็จพระราชาคณะถวายศีลพระสงฆ์48รูปเจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาจบทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงประเคนจตุปัจจัยทายธรรมแด่พระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์แล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงหลั่งทักษิโนทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาเสด็จพระราชดำเนินไปประทับรถยนต์พระที่นั่งที่พระทวารเทเวศรักษาเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตวันนี้สำนักพระราชวังได้จัดที่สำหรับลงพระนามและลงนามถวายพระพรไว้ที่ในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 12 นาฬิกาเวลา 12 นาฬิกาทหารบกทหารเรือทหารอากาศยิงปืนใหญ่เฉลิมพระเกียรติฝ่ายละ 21 นัดการแต่งกายบรรพชิตจีนและยวนถวายพระพรเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมเจริญพระพุทธมนต์การพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษาแต่งกายเครื่องแบบเต็มยศสายสะพายมหาจักรีผู้เข้าเฝ้าแต่งเครื่องแบบเต็มยศสายสะพายสูงสุดเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีเทิดพระเกียรติชุดใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์ใต้ร่มพระบารมีจักรีวงศ์นับแต่ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระบรมราชินีแห่งราชอาณาจักรไทยเมื่อพุทธศักราช 2562 สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีทรงประกอบพระราชกรณียกิจเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมเยียนราษฎรในวาระต่างๆด้วยพระวิริยะอุตสาหะและทรงแบ่งเบาพระราชภาระของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจนเป็นที่ไว้วางพระราชหฤทัยขณะที่พระราชกรณียกิจส่วนพระองค์ก็ทรงห่วงใยปัญหาด้านสังคมที่เกี่ยวข้องกับเด็กและสตรีทรงเข้าร่วมการประชุม Child Protection Summit Bangkok 2024 ที่มูลนิธิ World Childhood ในพระราชินูปถัมภ์ของสมเด็จพระราชินีซิลเวียแห่งสวีเดนร่วมกับมูลนิธิพิทักษ์และคุ้มครองเด็กและองค์การสหประชาชาติจัดขึ้นเพื่อสร้างความตระหนักรู้ในสังคมต่อปัญหาการล่วงละเมิดทางเพศการค้ามนุษย์และการแสวงหาผลประโยชน์จากเด็กและเยาวชนพร้อมทั้งผลักดันความร่วมมือส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนในสังคมร่วมกันช่วยเหลือเด็กและเยาวชนในประเทศต่างๆนอกจากนี้ยังทรงสืบสารรักษาและต่อยอดพระราชปณิธานของสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาทรงพระปรีชาสามารถด้านการบินทรงสำเร็จการฝึกและศึกษาตามหลักสูตรการบินของโรงเรียนการบินทั้งในและต่างประเทศหลายหลักสูตรและทรงได้รับใบอนุญาตนักบินพาณิชย์เอกจากสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยทรงปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนักบินผู้ช่วยทำการบินกับเครื่องบินพระราชพาหนะโบอิ้ง 737-400 และโบอิ้ง 737-800 พระปรีชาสามารถด้านการบินนี้เป็นที่ประจักษ์อย่างกว้างขวางในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทำหน้าที่นักบินและสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพระบรมราชินีทรงปฏิบัติหน้าที่ผู้ช่วยนักบินได้อย่างยอดเยี่ยมเนื่องในโอกาสมหามงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่งในวันนี้พระสกนิกรชาวไทยขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคลให้ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานเพ็ญศิลป์สมเนียมรายงานรัฐบาลเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี3 มิถุนายน 2568
นายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่ารัฐบาลมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา3 มิถุนายน 2568 โดยทุกจังหวัดและทุกอำเภอได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพร้อมกับส่วนกลางเวลา 7:30 น.จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเวลา 17:30 น.ถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มและเวลา 19:19 น.พิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลนอกจากนี้ทุกจังหวัดและทุกอำเภอทั่วประเทศยังได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาบำเพ็ญประโยชน์ในวันเวลาและสถานที่ที่จังหวัดกำหนดตามความเหมาะสมตลอดเดือนมิถุนายนนี้พร้อมเชิญชวนประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติทั้งนี้สำนักพระราชวังได้ประกาศเชิญชวนลงนามถวายพระพรชัยมงคลผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th จนถึงวันที่ 4 มิถุนายนนี้เพื่อร่วมกันแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีโดยพร้อมเพรียงกันวันนี้สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยความถี่ 92.5 เมกะเฮิรตซ์ในระบบ FM และความถี่ 891 กิโลเฮิรตซ์ในระบบ AM จะเป็นแม่ข่ายให้สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยในส่วนภูมิภาคของกรมประชาสัมพันธ์และขอความร่วมมือสถานีวิทยุกระจายเสียงทุกสังกัดทั่วประเทศร่วมถ่ายทอดเสียงพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวงกรุงเทพมหานครตั้งแต่เวลา 19:10 น.เป็นต้นไปจนเสร็จสิ้นพิธีขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังการถ่ายทอดเสียงได้ในช่วงเวลาดังกล่าวกระทรวงกลาโหมและกระทรวงการต่างประเทศเดินหน้าใช้กลไกคณะกรรมาธิการร่วมไทยกัมพูชาเพื่อแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาโดยยึดผลประโยชน์ประชาชนและอธิปไตยของชาติเป็นสำคัญนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมโพสต์ข้อความผ่าน Facebook เรื่องความขัดแย้งระหว่างฝ่ายการเมืองกับฝ่ายทหารในการจัดการปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาโดยยืนยันว่าได้หารือร่วมกับกองทัพหลายครั้งและเห็นตรงกันว่าสถานการณ์ปัจจุบันรัฐบาลทั้งสองประเทศต่างพยายามหาทางออกในการคลี่คลายวิกฤตโดยยึดผลประโยชน์ประชาชนและอธิปไตยของชาติเป็นสำคัญจึงกำหนดขอบเขตในการหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้าและพยายามลดเงื่อนไขที่จะไม่ให้เหตุการณ์ความขัดแย้งขยายตัวมากไปกว่านี้ส่วนเรื่องการปิดชายแดนรัฐบาลเห็นว่าท่าทีและการแสดงออกของทั้งสองประเทศยังเป็นการแสดงออกที่สามารถลดระดับความรุนแรงได้เพราะการปิดด่านชายแดนจะเกิดปัญหาทางด้านเศรษฐกิจที่จะกระทบกับวิถีชีวิตประชาชนทำให้สถานการณ์ยากต่อการคลี่คลายแต่กองทัพก็ไม่ได้ละเลยในการปกป้องตนเองและอธิปไตยเหนือดินแดนซึ่งรัฐบาลร่วมกับเหล่าทัพและกระทรวงการต่างประเทศกำลังใช้กลไกคณะกรรมาธิการร่วมไทยกัมพูชาหรือ JBC เพื่อแก้ไขปัญหาตามขั้นตอนด้านนายมาริส เสงี่ยมพงษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเปิดเผยว่าได้สั่งการให้ปลัดกระทรวงการต่างประเทศจัดประชุมระหว่างหน่วยงานภายในเพื่อวางท่าทีต่อเรื่องนี้โดยกำชับให้ใช้ทุกยุทธศาสตร์ที่มีไปในทิศทางเดียวกันเพื่อนำไปสู่การเจรจาและหาทางแก้ไขปัญหาอย่างสันติไม่ใช่การขยายความขัดแย้งกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งมีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกันมาอย่างยาวนานโดยให้มีการรวบรวมข้อมูลและหลักฐานสำคัญเช่นภาพถ่ายเพื่อเตรียมท่าทีสำหรับการเจรจาโดยเร็วในกรอบของ JBC เพื่อลดความตึงเครียดที่เกิดขึ้นและหาทางแก้ไขปัญหาเส้นเขตแดนระหว่างประเทศผมก็ได้ติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตามบริเวณชายแดนอย่างต่อเนื่องก็มีการหารือกับทางกระทรวงมาโดยตลอดก็ได้สั่งการให้ปลัดกระทรวงเรียกประชุมกรมและกองที่เกี่ยวข้องเพื่อหาท่าทีในเรื่องนี้อย่างสันติไม่นำไปสู่การขยายตัวของความขัดแย้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาเป็นประเทศเพื่อนบ้านที่มีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันมาอย่างยาวนานสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องหาทางแก้ไขปัญหาอย่างสันติวิธีไม่ใช่ใช้กำลังส่วนกรณีที่ผู้นำกัมพูชาขอให้สภาลงมติส่งข้อพิพาทไปยังศาลยุติธรรมระหว่างประเทศนั้นเป็นสิทธิที่ประเทศกัมพูชาจะดำเนินการและเป็นสิทธิของไทยในการตัดสินใจเช่นกันไม่เกี่ยวกับการเจรจาภายใต้กรอบ JBC ซึ่งไทยได้กำหนดมาตรฐานว่าจะดำเนินการอย่างไรทั้งในกรอบทวิภาคีความสัมพันธ์ระหว่างกันรวมทั้งกลไกที่มีอยู่ระหว่างประเทศด้วยปริญญวิทย์ เปี่ยมสมบูรณ์รายงานต่อจากนี้ไปขอเชิญรับฟัง
เสียงจากใจไทยคู่ฟ้าครม.เห็นชอบร่างกฎกระทรวงกำหนดค่าธรรมเนียมศูนย์ประเมินความรู้ความสามารถกลางเพื่อเป็นการส่งเสริมให้ผู้ประกอบอาชีพในสาขาอาชีพตำแหน่งงานหรือลักษณะงานใดที่อาจเป็นอันตรายต่อสาธารณะได้แก่อาชีพช่างไฟฟ้าอาชีพช่างอิเล็กทรอนิกส์และคอมพิวเตอร์เฉพาะสาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคารเข้ารับการประเมินเพื่อจะได้มีหนังสือรับรองความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพเพิ่มมากขึ้นจากเดิมอัตราค่าธรรมเนียมครั้งละ 1,000 บาทปรับลดเป็นครั้งละ100 บาทโดยกำหนดให้มีผลใช้ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2568 ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 ทั้งนี้อัตราค่าธรรมเนียมดังกล่าวใช้บังคับกับศูนย์ประเมินความรู้ความสามารถกลางณกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเท่านั้นสื่อสารภารกิจรัฐบาลกับผมคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีปวงประชาแซ่สองก้องเกลือกล้าเฉลิมพระชนมพรรษามหาสมัยสมเด็จพระราชินีศรีพระไทยน้อมถวายพระพรชัยทรงพระเจริญด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ชีวิตมนุษย์มีสุขมีทุกข์ดีใจเสียใจผ่านอุปสรรคและปัญหามากมายในแต่ละวันสงบนิ่งแล้วย้อนมองตัวเองวันนี้วันพระน้อมนำธรรมะสู่ชีวิตเตือนสติคนไทยทั้งชาติสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย7:17 นาทีต่อไปรับฟังข่าวต่างประเทศครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าการเจรจาสันติภาพระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่นครอิสตันบูลของตุรกีเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นสิ้นสุดลงภายในเวลาเพียง1 ชั่วโมงโดยนายรุสเตมอูเมรอฟรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและหัวหน้าคณะผู้แทนเจรจาของยูเครนเปิดเผยว่าทั้งสองฝ่ายตกลงแลกเปลี่ยนตัวเฉลยศึกรอบใหม่โดยเน้นไปที่ผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเยาวชนพร้อมระบุว่ายูเครนได้รับร่างข้อเสนอฉบับใหม่จากรัสเซียและเตรียมจัดการเจรจาอีกครั้งภายในสิ้นเดือนนี้ขณะเดียวกันนายไฮคานฟิดานรัฐมนตรีต่างประเทศตุรกีกล่าวว่าการหารือครั้งนี้มีเป้าหมายเพื่อประเมินเงื่อนไขการหยุดยิงระหว่างรัสเซียกับยูเครนและความเป็นไปได้ในการพบกันของผู้นำทั้งสองฝ่ายคณะกรรมการการเลือกตั้งของโปแลนด์เปิดเผยว่านายคาโรนารอกกี้ผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีโปแลนด์จากพรรค PIS ซึ่งเป็นพรรคฝ่ายขวาจัดได้รับชัยชนะในการเลือกตั้งประธานาธิบดีโปแลนด์เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นด้วยคะแนนเสียง50.89%ขณะที่นายราฟาลชาลสกอปสกี้ผู้ท้าชิงจากพรรค KOเป็นพรรคสายกลางประกาศยอมรับความพ่ายแพ้และแสดงความยินดีกับนายนารอกกี้ทั้งนี้นายนารอกกี้เคยระบุว่าหากเขาได้รับตำแหน่งประธานาธิบดีของโปแลนด์เขาจะไม่ให้สัตยาบันรับรองการเข้าเป็นสมาชิกองค์การสนธิสัญญาแอตแลนติกเหนือหรือนาโตกับยูเครนเนื่องจากอาจทำให้พันธมิตรตะวันตกต้องเข้าสู่สงครามกับรัสเซียสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่าทางการอินโดนีเซียมียอดเกินดุลการค้าในเดือนเมษายนที่ผ่านมาอยู่ที่$160 ล้านสหรัฐหรือประมาณ 5,800 ล้านบาทนับเป็นการเกินดุลการค้าเป็นเดือนที่60ติดต่อกันนับตั้งแต่เดือนพฤษภาคม 2563นางพุจิอิสมาตินีรองหัวหน้าฝ่ายสถิติการจัดจำหน่ายและบริการของสำนักงานสถิติอินโดนีเซียเปิดเผยว่ามูลค่าการส่งออกในเดือนเมษายนที่ผ่านมาอยู่ที่ 27,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐเพิ่มขึ้น5.76% ขณะที่การนำเข้าเพิ่มขึ้น21.84% แต่ระดับ 25,900 ล้านดอลลาร์สหรัฐทั้งนี้ยอดเกินดุลทางการค้าที่ลดลงเกิดจากผู้นำเข้าในอินโดนีเซียจัดซื้อวัตถุดิบและสินค้าล่วงหน้ามากขึ้นก่อนที่มาตรการทางภาษีของสหรัฐจะมีผล สำนักข่าวซินหัวรายงานว่ารัฐบาลเวียดนามอยู่ระหว่างการจัดทำนโยบายแห่งชาติด้านปัญญาประดิษฐ์หรือ AI โดยตั้งเป้าให้เวียดนามเป็น1 ใน 3ประเทศผู้นำด้าน AI ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ภายในปี 2573 พร้อมผลักดันให้เทคโนโลยีดังกล่าวเข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มตั้งแต่นักเรียนในพื้นที่ห่างไกลไปจนถึงผู้ประกอบการในเมืองใหญ่นายโฮดึกถางรองหัวหน้าสำนักงานเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลแห่งชาติเวียดนามระบุว่า
AI จะถูกรวมเข้ากับชีวิตประจำวันในทุกมิติ เช่น การวินิจฉัยโรค การศึกษาและการพยากรณ์อากาศทั้งนี้ยุทธศาสตร์ดังกล่าวตั้งเป้าพัฒนาเครือข่ายผู้เชี่ยวชาญระดับแนวหน้าในด้าน AI ราว 1,000 คนและวิศวกร AI ประมาณ 50,000 คนภายใน 5 ปีข้างหน้าต่อไปรับฟังข่าวกีฬาค่ะทัพช้างศึกทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่เข้ารายงานตัวที่โรงแรมโนโวเทลรังสิตเตรียมพร้อมสำหรับโปรแกรมฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายนมาซาทาดะอิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยกล่าวว่าครั้งนี้เน้นเลือกนักเตะที่สภาพร่างกายเป็นหลักส่วนประเด็นที่มีตัวหลักบาดเจ็บถอนตัวไปหลายคนแต่กลับไม่เรียกบรรดาตัวเก๋าอย่างสารัตน์อยู่เย็นหรือที่ราธรบุญมาทันกลับมาติดทีมชาตินั้นอิชิอิกล่าวว่าอย่างที่พูดไปหลายครั้งว่าจะต้องการสร้างทีมชุดใหม่อยากสร้างทีมชาติที่มีตัวเลือกมากยิ่งขึ้นแน่นอนว่านักเตะเหล่านั้นเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์แต่อยากพัฒนาฟุตบอลไทยให้ไปไกลกว่านี้และมองไปถึงการคัดเลือกฟุตบอลโลกครั้งหน้าเลยเลือกตัวใหม่ๆเข้ามาในทีมสำหรับทีมฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่มีโปรแกรมในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนมิถุนายน2นัดประกอบด้วยเกมอุ่นเครื่องพบกับทีมชาติอินเดียที่สนามกีฬามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตวันที่4มิถุนายนเวลา 19:30 น.และฟุตบอลเอเชียนคัพ 2027 รอบคัดเลือกกลุ่มดีนัดที่2เยือนเติร์กเมนิสถานที่อัดกาบัตสเตเดียมวันที่10มิถุนายนเวลา 22:00 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง 32ศึกกอล์ฟเมเจอร์ US Women Open ที่รัฐวิสคอนซินสหรัฐอเมริกามายาสตรากโปรชาวสวีเดนแม้จะเสียโบกี้ใน2หลุมสุดท้ายแต่ยังรักษาความได้เปรียบก่อนเอาชนะเนลลี่คอร์ด้ามือหนึ่งของโลกชาวอเมริกันและริโอทาเคดะจากญี่ปุ่น2สโตรกคว้าแชมป์เมเจอร์แรกในชีวิตพร้อมเงินรางวัลกว่า78ล้านบาทด้านโปรเมเอริยาจุฑานุการอดีตแชมป์เมื่อปี 2018 โชว์ฟอร์มเด่นในวันสุดท้ายตีเข้ามา2อันเดอร์พาจบ4วันที่สกอร์2อันเดอร์พา286คว้าอันดับ9ร่วมถือเป็นการติดท็อป 10 ครั้งที่4ของฤดูกาลนี้รับเงินรางวัลประมาณ 9.2 ล้านบาทขณะที่วิชานีมีชัยสกอร์รวม19โอเวอร์พาจบอันดับ60รับเงินรางวัล 847,000 บาทพิจิตร กาญจนกุลรายงานต่อไปรับฟังพยากรณ์อากาศค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ24ชั่วโมงข้างหน้าประเทศไทยยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักไว้ด้วยเนื่องจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลางโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2 เมตรขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองพยากรณ์อากาศตั้งแต่เช้าวันนี้จนถึงเช้าวันพรุ่งนี้ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายกำแพงเพชรสุโขทัยตากและพิษณุโลกอุณหภูมิสูงสุด 31-35 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดบึงกาฬนครพนมสกลนครมุกดาหารอำนาจเจริญนครราชสีมาศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีสระบุรีพระนครศรีอยุธยากาญจนบุรีและราชบุรีอุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชยะลาและนาราธิวาสอุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดระนองพังงาและภูเก็ต
อุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นไปลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตลงมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียสสภาวะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่หน้ากองบัญชาการกองทัพเรือคำนวณโดยกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือวันนี้น้ำขึ้นเต็มที่เวลา 1:20 นาทีสูงกว่าระดับทะเลปานกลาง1 เมตร 53 เซนติเมตรน้ำลงเต็มที่เวลา 18:03 นาทีต่ำกว่าระดับทะเลปานกลาง14 เซนติเมตรวันนี้ที่ประภาคารกาญจนาภิเษกแหลมพรหมเทพจังหวัดภูเก็ตดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:41 นาทีกรุงเทพมหานครดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:43 นาที 1 นาทีกับกปท.การจะขับรถบนท้องถนนให้ปลอดภัยนั้นไม่ใช่แค่ต้องขับรถให้เป็นอย่างเดียวแต่ต้องรู้ถึงกฎจราจรที่สำคัญบนท้องถนนอีกด้วยและอีกประการที่เป็นสิ่งสำคัญของผู้สูงวัยในการขับรถบนท้องถนนก็คือสุขภาพร่างกายที่ต้องมีความสมบูรณ์พร้อมขับขี่เพราะเมื่อคุณอายุเพิ่มมากขึ้นร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนที่เคยประสิทธิภาพในการขับขี่ก็อาจจะลดลงไปด้วยเช่นตามองไม่ไวเหมือนเดิมหูได้ยินไม่ชัดความคล่องแคล่วที่มีก็ช้าลงซึ่งอาจก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอจะช่วยให้ร่างกายของคุณแข็งแรงและมีการตอบสนองของร่างกายที่ดีขึ้นพยายามใช้วิธีออกกำลังกายแบบง่ายๆที่ทำได้ในชีวิตประจำวันเช่นการเดินบ่อยๆก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีและง่ายกับหลายๆคนหรือเลือกการออกกำลังกายที่ช่วยการยืดหยุ่นหรือเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อก็จะช่วยเพิ่มความสามารถในการขับขี่ของผู้สูงอายุได้ค่ะด้วยความปรารถนาดีจากกรมประชาสัมพันธ์และกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมรู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอคำว่ากำเนิดพระพรหมในศาสนาพราหมณ์เชื่อกันว่าคัมภีร์พระเวทออกมาจากปากของพระพรหมรูปพระพรหมจึงมีมือข้างหนึ่งถือคัมภีร์พระเวทไว้ชาวฮินดูมักวาดรูปพระพรหมให้มีกายสีแดงมี4 มืออื่นถือหม้อน้ำถือดอกไม้และถือช้อนสำหรับตักเนยใสใส่ในหลุมไฟที่บูชายันหากเป็นรูปพระพรหมที่คนไทยเขียนหรือปั้นขึ้นมักทำเป็นเทพเจ้าที่มี8 มือในมือถือคัมภีร์พระเวทสร้อยลูกประคำแว่นฟ้าคาถาจักรเป็นต้นตำนานกำเนิดพระพรหมมีต่างกันไปบางเล่าว่าเกิดจากไข่ทองบางก็ว่าเกิดจากดอกบัวที่ผุดจากนาภีของพระนารายณ์ซึ่งบรรทมหลังพญาอนันตนาคราชในเกษียณสมุทรพระพรหมมีมเหสีชื่อพระสรัสวดีเป็นเทพีแห่งอักษรศาสตร์ผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่ www.orst.go.th สาระนานากับสารานุกรมไทยวันนี้เสนอตอนการดูดซึมพิษสารตะกั่วทางผิวหนังผู้ที่มีโอกาสที่จะได้รับพิษของสารตะกั่วทางผิวหนังได้แก่คนงานที่ทำงานในปั๊มน้ำมันช่างซ่อมเครื่องยนต์เนื่องจากอุตสาหกรรมน้ำมันมีการเติมเตตราเอทิลเลตหรือเตตราเมทิลเลตเข้าไปผสมในน้ำมันเบนซินเมื่อคนงานสัมผัสน้ำมันทางผิวหนังหรือใช้น้ำมันเบนซินล้างมือสารเตตราเอทิลเลตสามารถละลายชั้นไขมันของผิวหนังได้ตะกั่วจึงสามารถซึมผ่านผิวหนังและเข้าสู่ระบบไหลเวียนเลือดของร่างกายไปสู่ตับและพิษตะกั่วสามารถสะสมอยู่ในร่างกายได้เป็นเวลานานติดตามเพิ่มเติมและฟังย้อนหลังได้ที่ Facebook, YouTube, Line และ Instagram @ สารานุกรมไทยและ www.saranukromthai.or.th สำหรับช่วงที่2ติดตามรับฟังการสัมภาษณ์นายอัธพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเกี่ยวกับการเฝ้าระวังสถานการณ์อุทกภัยและดินโคลนถล่มจากฝนตกหนักต่อเนื่องในพื้นที่อุทยานแห่งชาติค่ะความเป็นผู้รู้จักเวลาเป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้คนเราสามารถดูแลรับผิดชอบตนเองได้อันจะนำไปสู่ความสำเร็จที่สูงขึ้นต่อไปในอนาคต
เด็กทุกคนจึงควรได้รับการปลูกฝังให้เป็นผู้รู้จักเวลารู้ว่าเวลาใดควรปฏิบัติสิ่งใดแล้วปฏิบัติให้ตรงเวลาทันเวลาเหมาะแก่เวลาเสมอพระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจุฑามาสรักษาพันธ์บรรณาธิการข่าวคริษฐายิ้มดีและอานนท์นันตะสุคนอ่านรู้หรือไม่งานตัดผมเสริมสวยเร่ขายสินค้าและงานนวดไทยเป็นงานที่ห้ามคนต่างด้าวทำเด็ดขาดงานกรรมกรงานขายของหน้าร้านเป็นงานห้ามแต่ทำได้เฉพาะแรงงานต่างด้าวที่มีนายจ้างและได้รับอนุญาตนำเข้า MOU เท่านั้นหากฝ่าฝืนมีโทษทั้งจำทั้งปรับและถูกส่งกลับประเทศสอบถามข้อมูลได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 สายด่วนกระทรวงแรงงานโทร1506กด2หรือสายด่วนกรมการจัดหางานโทร1694รวมสร้างรอยยิ้มเพื่อการเติบโตอย่างยั่งยืน โอกาสก้าวสู่เส้นทางศิลปินกลับมาอีกครั้งพร้อมปรากฏการณ์ครั้งใหม่ที่รวมการประกวดร้องเพลงไทยอมตะร่วมสมัยทั้งเพลงลูกทุ่งและลูกกรุงไว้ในเวทีเดียวกันกับโครงการเยาวชนสืบสานเพลงรักไทยโดยสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ซีซั่น 2 เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง 15 มิถุนายน 2568 ชิงถ้วยพระราชทานและรางวัลกว่า100,000 บาทติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook เยาวชนสืบสานรักเพลงไทยกลับเข้าสู่ข่าวช่วงที่2ครับฤดูฝนปีนี้ฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องในหลายพื้นที่ทั่วประเทศกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจำเป็นต้องปิดแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติหลายแห่งประมาณ 2-3 เดือนเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวและเจ้าหน้าที่รวมทั้งจัดกำลังส่วนหนึ่งเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบอุทกภัยด้วยโดยเฉพาะในพื้นที่ภาคเหนือติดตามรับฟังมาตรการและแนวทางดังกล่าวจากนายอัธพลเจริญชันษาอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชสัมภาษณ์โดยปิยาพันธ์ยังเทียนครับค่ะสวัสดีตอนเช้าค่ะสวัสดีครับค่ะหลายพื้นที่อะค่ะตอนนี้กำลังประสบกับอุทกภัยจากฝนตกหนักต่อเนื่องอะค่ะโดยเฉพาะพื้นที่ภาคเหนือเองส่วนของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชอะค่ะได้วางแผนบริหารจัดการพื้นที่อุทยานแห่งชาติทั่วประเทศช่วงฤดูฝนไว้อย่างไรบ้างคะพื้นที่ของกรมอุทยานทั้งหมด74ล้านไร่ที่เป็นป่าอนุรักษ์เนี่ยส่วนใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่มีความลาดชันสูงเป็นพื้นที่ที่เป็นชั้นคุณภาพลุ่มน้ำชั้น1ชั้น2นี่เยอะมากใน74ล้านไร่เนี่ยเป็นชั้นคุณภาพชั้น1ชั้น2เนี่ยประมาณเกือบ50ล้านไร่เพราะฉะนั้นในพื้นที่50ล้านไร่เนี่ยคือเป้าหมายสำคัญเมื่อเกิดกรณีที่มีฝนตกมากๆเนี่ยเมื่อตกเกินขีดที่เรากำหนดมาตรฐานไว้แล้วเนี่ยความสามารถในการอุ้มน้ำของดินเนี่ยก็จะน้อยลงเหมือนกับเรื่องของการไหลบ่าของน้ำนะครับที่ไหลมาตามแม่น้ำลำธารน้ำตกต่างๆเนี่ยเมื่อมีปริมาณมากเนี่ยก็เกิดผลกระทบในเรื่องของอุทกภัยในพื้นที่ตอนล่างได้รวมถึงในเรื่องของการเกิดดินถล่มนะครับซึ่งเรามีพื้นที่เป้าหมายที่สำคัญเนี่ยที่กำหนดไว้เนี่ย30อุทยานแล้วก็15เขตรักษาพันธุ์แต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือก็จะมีในภาคอีสานบ้างในพื้นที่ที่มีความสูงชันแล้วก็ล่าสุดเนี่ยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยก็ได้กำชับให้เตรียมความพร้อมนะครับตั้งแต่ช่วงปลายฤดูร้อนแล้วนะครับในการที่จะเตรียมสรรพกำลังไม่ว่าจะเป็นเจ้าที่ไฟป่าที่เสร็จภารกิจจากไฟป่าก็มาช่วยเหลือในเรื่องของพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของน้ำท่วมดินโคลนถล่มซึ่งในวันนี้เราได้ช่วยเข้าไปช่วยเหลือในหลายๆพื้นที่โดยเฉพาะพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายนะครับเพราะในพื้นที่เชียงรายนี้ก็จะมีที่ถ้ำหลวงมีขุนน้ำนางนอนอุทยานดอยหลวงลำน้ำกกนะครับเริ่มมีปริมาณน้ำมากโดยเฉพาะที่แม่สายเนี่ยเราก็ส่งทีมเจ้าหน้าที่ของกรมอุทยานเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือที่ชาวบ้านที่แม่สายด้วยนะครับที่อำเภอเสมิงนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับอุทยานชาติขุนขานดอยอินทนนท์ก็มีบ้างป่าปายนะครับตอนนี้ก็คือยังถือว่าสถานการณ์ยังไม่ถึงจุดที่รุนแรงแต่ว่าเราก็ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษนอกจากนั้นแล้วเนี่ยการทำงานของเราเนี่ยเราทำงานอยู่ภายใต้ศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยวาตภัยและก็ดินโคลนถล่มซึ่งรัฐบาลได้ตั้งคณะทำงานไว้แล้วนะครับซึ่งมีท่านรองนายกเนี่ยท่านเป็นประธานแล้วเราก็ร่วมในการที่จะเฝ้าระวังในการแจ้งเตือนซึ่งเรามีสถานีโทรมาศนะครับในการวัดปริมาณน้ำนะครับแล้วก็ประสานงานกับทางสำนักงานเทคโนโลยีสารสนเทศน้ำเนี่ยนะครับภายใต้
มูลนิธิเพื่อนพึ่งพาในการที่จะประมวลผลในการที่จะแจ้งเตือนจังหวัดหรือท้องถิ่นเมื่อพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งเนี่ยมีปริมาณน้ำเกินมาตรฐานแล้วก็จะต้องระวังในเรื่องของการไหลบ่าหรือการถล่มของดินโคลนนะนั้นตรงนี้เราก็เฝ้าระวังเป็นพิเศษเพื่อที่จะแจ้งเตือนอย่างรวดเร็วให้กับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะอย่างพื้นที่อุทยานเองก็เห็นมีหลายแห่งมีการประกาศปิดแล้วซึ่งก็เป็นช่วงฤดูการท่องเที่ยวในช่วงหน้าฝนด้วยตอนนี้ค่ะเราปิดไปกี่อุทยานแล้วคะแล้วอุทยานไหนที่ต้องเฝ้าระวังปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมามากเป็นพิเศษไหมคะเพราะว่าอย่างปีที่แล้วอย่างขุนน้ำนางนอนหรืออีกหลายจุดก็คือน้ำท่วมอุทยานด้วยอะค่ะณวันนี้เรายังไม่ได้ประกาศปิดแบบถาวรนะครับปิดเป็นบางช่วงเวลาเท่านั้นหรือบางพื้นที่เช่นน้ำตกบางน้ำตกในอุทยานแต่ละอุทยานเราก็จะมีการประกาศปิดแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ในการควบคุมการเข้าไปในพื้นที่ซึ่งณวันนี้เราได้กำหนดพื้นที่อุทยานที่มีพื้นที่เสี่ยงทั้งหมด125แห่งเนี่ยในพื้นที่ที่มากสุดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพื้นที่ทางภาคเหนือนะครับอุทยานชาติด้วยน้ำดังดอยภูคาศรีลานาดอยพระห่มปกที่เชียงใหม่อย่างนี้เป็นต้นรวมถึงอุทยานขุนแจและดอยอินทนนท์ด้วยเมื่อถึงระยะเวลาที่มีฝนมากๆก็คงจะต้องมีการพิจารณาในการประกาศปิดทั้งอุทยานอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมาครับค่ะของอุทยานเองก็มีทีมกู้ภัยของอุทยานอันนี้เราเตรียมพร้อมทีมกู้ภัยยังไงคะทั้งช่วยเหลือนักท่องเที่ยวเองช่วยประชาชนที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่างๆด้วยอะค่ะปกติเนี่ยอุทยานเนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่แล้วก็มีหน่วยพิทักษ์ต่างๆที่อยู่กระจายในพื้นที่ที่อยู่ในชุมชนที่อยู่ในพื้นที่สูงชันอยู่แล้วนะฮะตรงนี้เราก็ได้สั่งการให้อุทยานจะได้เตรียมกำลังเตรียมรถยนต์นะครับแล้วก็ในบางพื้นที่ที่เรามีรถประกอบอาหารหรือรถสุขาเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะส่งไปช่วยเหลือในกรณีที่เกิดเหตุใหญ่ๆได้นะครับนอกจากนั้นแล้วก็จะมีอุปกรณ์เครื่องจักรหนักบ้างนะครับรถแท็กเตอร์ขนาดเล็กอะไรเหล่านี้ก็ได้เตรียมความพร้อมไว้นะครับเพื่อที่จะเวลาที่จะเกิดเหตุแล้วก็จะสามารถใช้อุปกรณ์เหล่านี้เข้าไปช่วยเหลือรวมถึงเรือนะครับเรือที่เรามีอยู่ตามอุทยานต่างๆก็สามารถที่จะช่วยพี่น้องประชาชนได้ครับซึ่งตรงนี้เราก็ประสานงานกับทางปภ.จังหวัดนะครับซึ่งเขาก็จะมีคณะทำงานที่เป็นศูนย์บัญชาการในระดับจังหวัดอยู่แล้วด้วยครับซึ่งมีท่านผู้ว่าราชการเป็นผู้บัญชาการแล้วอย่างกำลังเจ้าหน้าที่เราเองอะคะเรามีการดูแลในช่วงปฏิบัติงานในช่วงหน้าฝนยังไงบ้างอะคะในช่วงหน้าฝนเนี่ยนอกจากในเรื่องของการเปิดการท่องเที่ยวนะครับซึ่งก็ยังท่องเที่ยวได้อีกหลายๆพื้นที่นะครับพี่น้องประชาชนก็คงไม่ต้องไปวิตกกังวลเพียงแต่ว่าขอให้ศึกษาข้อมูลแล้วก็ระมัดระวังในการเดินทางให้ดีแล้วก็เชื่อฟังเจ้าหน้าที่เรานะครับเพราะฉะนั้นในช่วงหน้าฝนเนี่ยเราก็จะต้องระมัดระวังในเรื่องของน้ำตกเรื่องของสถานท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งน้ำให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าเมื่อมีประชาชนเข้าไปท่องเที่ยวแล้วเนี่ยถ้าไม่มีเจ้าหน้าที่คอยควบคุมคอยแนะนำเนี่ยก็จะก่อให้เกิดอุบัติเหตุได้หรือไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงหรือหลบหนีได้ทันในกรณีที่เกิดน้ำท่วมหรือน้ำหลากอย่างรวดเร็วซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราก็พยายามที่จะแจ้งเตือนให้นักท่องเที่ยวได้ทราบก่อนอยู่แล้วทางท่านรัฐมนตรีก็สั่งให้ทางกองบินกระทรวงทรัพย์นะเรื่องของการสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ในกรณีที่จำเป็นเร่งด่วนในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยหรืออพยพหรือจำเป็นที่จะต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ในการปฏิบัติงานก็ให้เตรียมความพร้อมไว้ด้วยสุดท้ายนี้ค่ะอยากให้ฝากถึงประชาชนหรือนักท่องเที่ยวที่ชอบในการผจญภัยแบบแอดเวนเจอร์หรือว่าสนใจการท่องเที่ยวช่วงฤดูฝนหน่อยค่ะว่าควรจะปฏิบัติตนยังไงบ้างหรือเลือกท่องเที่ยวยังไงบ้างให้ปลอดภัยทั้งตัวนักท่องเที่ยวเองแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปดูแลด้วยอะค่ะคือตอนนี้ก็คงจะต้องเตือนสายแอดเวนเจอร์ไว้ก่อนว่าก่อนที่จะเข้าเส้นทางศึกษาธรรมชาติในหลายๆพื้นที่ของอุทยานนะก็ขอให้ติดต่อสอบถามศูนย์บริการของอุทยานก่อนว่าพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยเปิดหรือปิดนะครับแล้วก็จะต้องระมัดระวังอะไรบ้างครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเรื่องของการเตรียมความพร้อมหรือเตรียมตัวในการเดินในเส้นทางที่เปิดก็จะต้องระมัดระวังด้วยเพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยมันก็จะมีทากหรืออุปกรณ์ในการป้องกันสัตว์ที่มีพิษอะไรต่างๆนะครับเรื่องกันฝนอะไรต่างๆนะครับหรือยาประจำตัวนะซึ่งตรงนี้คือปกตินักเล่นสายแอดเวนเจอร์ก็คงจะเตรียมความพร้อมอยู่แล้วเพียงแต่ว่าอย่าประมาทนะครับอย่าประมาทแล้วก็ขอให้ติดต่อสื่อสารกับเจ้าหน้าที่โดยตลอดที่สำคัญพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใดก็แล้วแต่นะครับอยู่ในเขตอุทยานเนี่ยถ้าเกิดปัญหาก็สามารถแจ้งนะครับ
สายด่วน1362ได้ในกรณีที่เกิดเหตุภัยพิบัติก็สามารถแจ้งด่วนได้ในเจ้าหน้าที่จะได้เข้าไปช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีครับค่ะวันนี้ต้องขอบคุณอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะคุณอัธพลเจริญชันสามากนะคะเกี่ยวกับการเฝ้าระวังช่วงฤดูฝนรวมถึงมาตรการที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชนและนักท่องเที่ยวค่ะขอบคุณมากครับสวัสดีครับค่ะสวัสดีค่ะพายุรุนแรงคลื่นความร้อนน้ำท่วมฉับพลันสภาพอากาศสุดขั้วกำลังทวีความรุนแรงขึ้นอย่าชะล่าใจกับภัยธรรมชาติที่คาดเดาไม่ได้แต่เราสามารถช่วยกันชะลอสภาพอากาศสุดขั้วด้วยการลดการใช้พลังงานหันมาใช้ขนส่งสาธารณะและพลังงานสะอาดทิ้งเศษอาหารให้น้อยที่สุดมาช่วยกันลดคาร์บอนฟุตพริ้นท์เพราะทุกการกระทำเล็กๆของเราล้วนเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่ในการปกป้องโลกใบนี้ กระทรวงศึกษาธิการเดินหน้าดูแลสวัสดิการและสวัสดิภาพนักเรียนช่วงเปิดภาคเรียนนี้โดยเฉพาะการคุมเข้มปราบปรามยาเสพติดและควบคุมบุหรี่ไฟฟ้าในสถานศึกษารายละเอียดติดตามจากช่วงเคาะข่าวเล่าประเด็นค่ะเคาะข่าวเล่าประเด็นการดูแลสวัสดิการและสวัสดิภาพนักเรียนเป็นเรื่องสำคัญที่กระทรวงศึกษาธิการดำเนินการมาโดยตลอดช่วงเปิดภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2518 ยังคงทำอย่างต่อเนื่องทั้งเรื่องยาเสพติดความปลอดภัยและโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าช่วงเปิดภาคเรียนนี้ขอเน้นย้ำให้สถานศึกษาทุกแห่งในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการเน้นแก้ปัญหายาเสพติดอย่างเข้มข้นและดำเนินมาตรการควบคุมไม่ให้มีการใช้หรือครอบครองบุหรี่ไฟฟ้าภายในสถานศึกษาอย่างเด็ดขาดส่วนด้านความปลอดภัยได้กำชับให้ผู้บริหารสถานศึกษาทั่วประเทศเพิ่มความเข้มงวดในการดูแลความประพฤติของนักเรียนควบคู่กับบังคับใช้มาตรการป้องกันเหตุอย่างรอบด้านโดยเฉพาะการตรวจตราสิ่งของต้องห้ามป้องกันไม่ให้นักเรียนนำอาวุธหรือสิ่งของที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายเข้ามาในสถานศึกษาด้วยการร่วมมือกับฝ่ายปกครองหรือตำรวจเพื่อให้โรงเรียนเป็นพื้นที่ปลอดภัยอย่างแท้จริงนอกจากจะติดแล้วก็คือวงบุหรี่ไฟฟ้าก็ต้องไม่มีในกระบวนการนะครับไม่ใช่เฉพาะโรงเรียนนะครับในที่ทำงานเพราะบุหรี่ไฟฟ้านี่เป็นสินค้าที่ผิดกฎหมายครับในเรื่องของมีน้องๆทำร้ายกันนะครับในการก็มีการกำชับกันนะครับในการไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือที่สถานศึกษาก็ตามก็ให้มีมาตรการในการที่จะตรวจตราหรือป้องกันนะครับไม่ให้นำอาวุธหรือสิ่งที่จะก่อให้เกิดอันตรายเข้ามาในสถานที่ด้านนายสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการในฐานะโฆษกกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่าขณะนี้โรคโควิด -19 มีแนวโน้มรุนแรงขึ้นกระทรวงศึกษาธิการยังคงยึดมาตรการป้องกันตามแนวทางเดิมประกอบด้วยการทำความสะอาดพื้นที่ภายในโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอการจัดเตรียมสถานที่ให้เหมาะสมกับการเรียนการสอนในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและรณรงค์ให้เด็กนักเรียนป้องกันตัวเองทั้งสวมหน้ากากอนามัยล้างมือบ่อยๆหลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดซึ่งในหลายโรงเรียนที่พบการระบาดของโรคโควิด -19 ได้แจ้งหยุดการเรียนการสอนชั่วคราวแล้วและบางแห่งปรับรูปแบบการเรียนการสอนเป็นระบบออนไลน์เพื่อไม่ให้การเรียนของนักเรียนสะดุดเหมือนเดิมครับก็คือมันทำความสะอาดเตรียมสถานที่เตรียมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้เด็กป้องกันตัวเองในกรณีที่ยังไม่มีการระบาดหนักแต่ถ้ากรณีที่มีการระบาดหนักเนี่ยนะครับโรงเรียนก็สามารถสั่งหยุดได้นะครับตามระเบียบครับซึ่งตอนนี้ที่สั่งหยุดก็เห็นว่าบางโรงเรียนก็สั่งเป็นเรียนอยู่บ้านแทนกระทรวงศึกษาธิการยังคุมเข้มการดูแลเรื่องการจัดสรรนมโรงเรียนซึ่งในเรื่องนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสปท.ได้ติดตามความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องเพื่อให้มั่นใจว่าเด็กไทยทุกคนจะได้รับนมโรงเรียนครบถ้วนและทั่วถึงพร้อมกำชับสถานศึกษาและประสานสำนักงานขนส่งจังหวัดตรวจสอบความปลอดภัยและการให้บริการของรถโรงเรียนและรถรับส่งนักเรียนอย่างเข้มงวดซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่นของกระทรวงศึกษาธิการในการดูแลนักเรียนอย่างรอบด้านทั้งความปลอดภัยสุขภาพและสวัสดิการพื้นฐานให้เด็กไทยทุกคนได้รับการศึกษาในสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้อย่างแท้จริงภูริมพัฒน์สอนการรายงาน
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดมหกรรมการเจรจาธุรกิจการท่องเที่ยวระดับนานาชาติ Thailand Travel Mart Plus 2025 ขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยให้เติบโตสู่เวทีโลกติดตามรายละเอียดจากรายงานค่ะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ร่วมกับจังหวัดเชียงใหม่และพันธมิตรจากภาครัฐและเอกชนผนึกกำลังจัดงานมหกรรมการเจรจาธุรกิจการท่องเที่ยวระดับนานาชาติ Thailand Travel Mart Plus 2025 หรือ TTM Plus 2025 ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 3-6 มิถุนายน 2568 ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ถือเป็นเวทีสำคัญในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวไทยให้เติบโตสู่เวทีโลกอย่างยั่งยืนและสร้างภาพลักษณ์ใหม่ของประเทศไทยในฐานะจุดหมายปลายทางที่เต็มไปด้วยเสน่ห์วัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่นและการท่องเที่ยวที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมนายจิรวดีคุณทรัพย์รองผู้ว่าการด้านตลาดยุโรปอเมริกาตะวันออกกลางและแอฟริกาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.กล่าวว่าTTM Plus 2025 เป็นการรวมพลังระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและชุมชนท้องถิ่นเพื่อผลักดันการท่องเที่ยวไทยให้ตอบโจทย์ตลาดโลกโดยเฉพาะในด้านความยั่งยืนผู้ประกอบการที่เข้าร่วมงานในปีนี้จะเห็นได้ว่ามีการคัดเลือกอย่างพิถีพิถันทั้งจากกลุ่มที่ได้รับรางวัล Thailand Tourism Award และกลุ่มที่มุ่งสู่เป้าหมาย SDG ของททท.ทั้งนี้ยังมีการประเมินและชดเชยคาร์บอนฟุตปรินท์ในทุกขั้นตอนเพื่อให้การจัดงานในครั้งนี้มีคาร์บอนนิวทรัลอีเวนต์อย่างแท้จริงจริงๆแล้วภาพรวมแม้จำนวนตัวเลขลดไปแต่ในแง่ของ value เนี่ยตัวรายได้ที่เข้าจนถึงตอนนี้เนี่ยบวกอยู่ประมาณ 5% ก็มันอาจจะเป็นปรากฏการณ์บางอย่างที่ว่า Thailand Destination เนี่ยจะต้องมีการเปลี่ยนข้ามสู่กลุ่มตลาดนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพเพิ่มมากขึ้นไม่ได้เน้นตัวจำนวนอาจจะต้องมาช่วยกันดูแล้วก็พูดในมุมที่บวกๆเพราะว่าเราก็คีปโมเมนตัมซึ่งงาน TDM เนี่ยมาในจังหวะที่ททเองก็ไฮไลท์ให้กับตัวในการจัดงานสวัสดีหนีหาวที่กรุงเทพนะคะตลอดจน Travel Agent ซึ่งเราก็คิดว่าตรงนี้สามารถที่จะเพิ่มขึ้นได้สำหรับปีนี้ททท.ดึงดูดผู้ซื้อจาก 53 ประเทศทั่วโลกกว่า 406 รายมาพบปะกับผู้ขายกว่า 450 รายจากทั่วไทยไม่เพียงเท่านั้นเมืองน่าเที่ยวจาก 14 จังหวัดยังได้รับโอกาสในการนำเสนอสินค้าและแพ็กเกจท่องเที่ยวเฉพาะถิ่นเพื่อสร้างพันธมิตรทางธุรกิจใหม่และต่อยอดเครือข่ายสู่ระดับสากลด้านนายวิรพงษ์ฤทธิ์รอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าจังหวัดเชียงใหม่ภูมิใจอย่างยิ่งที่ได้เป็นเจ้าภาพของ TTM Plus อีกครั้งจึงเตรียมความพร้อมอย่างรอบด้านทั้งสถานที่จัดงานระบบคมนาคมการรักษาความปลอดภัยและการต้อนรับแขกผู้มีเกียรติจากทั่วโลกด้วยความอบอุ่นแบบล้านนาเชียงใหม่จะเป็นภาพสะท้อนการท่องเที่ยวไทยที่เปี่ยมด้วยคุณภาพและเป็นแรงผลักดันให้การกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งในระดับจังหวัดและภูมิภาคเรื่องจังหวัดเชียงใหม่ของเราเนี่ยเป็นสถานที่ในการจัดงาน TTM Plus 2025 ในครั้งนี้ครับเพราะว่าการจัดงานครั้งนี้เราถือว่าเป็นโอกาสอันสำคัญของผู้การเชียงใหม่นะครับรวมถึงพี่น้องประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็รวมถึงพี่น้องประชาชนในเขตภาคเหนือด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะเชียงใหม่อย่างเดียวนะครับเพราะว่าจะเป็นโอกาสสำคัญครับที่เราชาวเชียงใหม่เองเนี่ยจะได้มีโอกาสที่จะได้นำเสนอศักยภาพของเราแต่ในงานนี้เนี่ยสิ่งที่ชาวเชียงใหม่แล้วก็ทุกภาคส่วนในจังหวัดเชียงใหม่เราได้ผนึกกำลังร่วมกันในการที่เตรียมงานและก็พร้อมจะนำเสนอสิ่งที่ดีงามนะครับTTM Plus 2025 คือภาพรวมพลังของทุกภาคส่วนเพื่อแสดงศักยภาพของประเทศไทยในเวทีโลกทั้งในด้านธุรกิจการสร้างสรรค์เสน่ห์วัฒนธรรมและความยั่งยืนอย่างแท้จริงงานนี้คาดว่าจะสร้างการเจรจาธุรกิจมากกว่า 13,000 นัดหมายและสร้างรายได้ให้ประเทศไม่ต่ำกว่า 4,296 ล้านบาทถือเป็นก้าวสำคัญที่สะท้อนวิสัยทัศน์ใหม่ของการท่องเที่ยวไทยในโลกยุคใหม่วริศราโตปะรายงานท่านผู้ฟังคะช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาประเทศสมาชิกอาเซียนร่วมกันกำหนดทิศทางรับมือความผันผวนของโลกในหลากหลายมิติบนเวทีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ 46 ติดตามจากรายงานค่ะการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนถือเป็นการประชุมประจำปีของประเทศสมาชิกอาเซียนซึ่งเป็นโอกาสสำคัญที่ผู้นำของแต่ละประเทศจะได้ร่วมกันหารือถึงความร่วมมือในด้านต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อภูมิภาคโดยเมื่อช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ 46 ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียซึ่งนายนิกรเดชพลังกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่า
การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้หัวข้อการมีส่วนร่วมที่ทั่วถึงและยั่งยืน Inclusivity and Sustainability สะท้อนถึงสถานการณ์ที่อาเซียนกำลังเผชิญกับความผันผวนทางภูมิรัฐศาสตร์ภูมิเศรษฐศาสตร์ของโลกและเป็นโอกาสที่ผู้นำอาเซียนได้มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในประเด็นสำคัญระดับภูมิภาคและระดับโลกพร้อมหารือถึงแนวทางความร่วมมือและกำหนดทิศทางเพื่อขับเคลื่อนประชาคมอาเซียนให้มีความเข้มแข็งมากขึ้นสะท้อนมาจากการรับรองผลการประชุมจำนวนมากที่มีส่วนสำคัญในการกำหนดอนาคตของอาเซียนเหมาะสมกับช่วงเวลาที่อาเซียนกำลังเผชิญกับความผันผวนทางภูมิรัฐศาสตร์ภูมิเศรษฐศาสตร์ของโลกและก็เป็นโอกาสที่ผู้นำของอาเซียนได้มาร่วมกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในประเด็นสำคัญในระดับภูมิภาคในระดับโลกหารือถึงแนวทางการรับมือและการกำหนดทิศทางที่จะขับเคลื่อนประชาคมอาเซียนให้มีความเข้มแข็งยิ่งขึ้นซึ่งก็สะท้อนออกมาในการรับรอง รูปแบบการรับรองผลการประชุมจำนวนมากที่มีส่วนสำคัญในการกำหนดอนาคตของอาเซียนสำหรับ 5 ผลลัพธ์ที่เกิดจากการประชุมครั้งนี้ได้แก่ปฏิญญากรุงกัวลาลัมเปอร์ว่าด้วยอาเซียน 2045 เพื่อกำหนดวิสัยทัศน์ฉบับใหม่ที่กำหนดทิศทางการขับเคลื่อนประชาคมอาเซียนในอีก 20 ปี การเตรียมรับประเทศติมอร์เลสเตเข้ามาเป็นสมาชิกลำดับที่ 11 ของอาเซียนอย่างเต็มตัวในการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งหน้าช่วงเดือนตุลาคมการสร้างพันธมิตรเครือข่ายความร่วมมือกับกลุ่มอำนาจต่างๆผ่านการประชุม3ฝ่ายระหว่างอาเซียนกับกลุ่มประเทศความร่วมมืออ่าวอาหรับหรือ GCC และประเทศจีนซึ่งเป็นตลาดใหญ่ของอาเซียนโดยจะใช้กลไก FTA ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดและจะสรรหาสาขาความร่วมมือใหม่ๆเช่นเศรษฐกิจดิจิทัลปัญญาประดิษฐ์การเชื่อมโยงทางซัพพลายเชนพลังงานสะอาดซึ่งต้องพัฒนาโครงข่ายไฟฟ้าอาเซียนหรืออาเซียนพาวเวอร์กริดเพื่อรองรับการพัฒนาการใช้วิธีเจรจาอย่างสร้างสรรค์เพื่อรับมือกับสภาวะเศรษฐกิจที่ผันผวนโดยเฉพาะมาตรการทางภาษีของสหรัฐและการร่วมกันแก้ไขปัญหาในประเทศเมียนมาโดยได้เรียกร้องให้ยุติความรุนแรงเพื่อสร้างบรรยากาศให้ทุกฝ่ายเข้ามาพูดคุยกันมากขึ้นโดยนายพลพงษ์วังแพนอธิบดีกรมอาเซียนกล่าวว่าผลลัพธ์ทั้งหมดนี้เกิดจากแนวคิดที่อาเซียนต้องการจะใช้ประโยชน์จากพลังและจุดแข็งของประเทศสมาชิกในการสร้างประชาคมอาเซียนให้เข้มแข็งขึ้นและร่วมกันแก้ไขปัญหาในภูมิภาคการมีเสียงหรือบทบาทที่หนักแน่นมากขึ้นในเวทีระหว่างประเทศรวมถึงการนำประเทศหุ้นส่วนหรือภาคีภายนอกมาร่วมมือกันอย่างสร้างสรรค์ในภูมิภาคอาเซียนอาเซียนจะทำอย่างไรที่จะใช้ประโยชน์จากพลังของกลุ่มอาเซียนเองเนี่ยหรือว่าจุดแข็งของแต่ละประเทศสมาชิกอาเซียนเนี่ยในการที่จะสร้างประชาคมอาเซียนให้มันเข้มแข็งขึ้นร่วมกันแก้ไขปัญหาในภูมิภาคอย่างเป็นเอกภาพมากขึ้นมีเสียงหรือว่าบทบาทที่หนักแน่นยิ่งขึ้นในเวทีระหว่างประเทศรวมไปถึงทำอย่างไรที่จะนำประเทศหุ้นส่วนของเราหรือว่าภาคีภายนอกมาร่วมมือกันอย่างสร้างสรรค์ในภูมิภาคของเรามากขึ้นจะเห็นได้ว่าประเทศสมาชิกอาเซียนมีความกระตือรือร้นที่จะร่วมมือกันในหลายด้านทั้งประเด็นระดับภายในและภายนอกภูมิภาคเพื่อรับมือกับความผันผวนของโลกและทำให้ภูมิภาคอาเซียนเกิดการพัฒนาร่วมกันอย่างยั่งยืนต่อไปธนพร ปรุณฤทธิ์รายงานอยากเที่ยวใต้ไปไหนดีลองไปนราธิวาสสิลงชุมชนดูของดีได้ชิมของอร่อยคุ้มค่าสุดๆมีแบบนี้ด้วยเหรองั้นเราไปกันเลยสัมผัสสังคมพหุวัฒนธรรมดื่มด่ำธรรมชาติที่เกาะยาวเดินป่าฮาราบาลาชมหมอกหยอกเมฆที่สุขิรินแวะเช็คอินกับเสาธงชาติไทยปลายด้ามขวานมาร่วมกันปลุกกระแสซอฟต์พาวเวอร์กับการท่องเที่ยวชายแดนใต้อย่างเต็มรูปแบบถนนดนตรีไลฟ์เดือนมิถุนายนสนุกกับจังหวะที่อยู่ในสายเลือดของคนไทยดังไปทั้งแผ่นดินฮิตไปทุกชนชั้นจุดผสานทางวัฒนธรรมกับหมอลำสามชาติลาตินซูพร้อมศิลปินรับเชิญเท่าสราวุธทุ่งขี้เหล็กวันศุกร์ที่ 20 มิถุนายนนี้เวลา 18 นาฬิกาณห้องออดิโทเรียมอาคารศูนย์ปฏิบัติการถนนวิภาวดีรังสิตดินแดงกรุงเทพมหานครติดต่อเข้าชมฟรีได้ที่ Facebook ถนนดนตรีเรายังเป็นนักเดินทางสำหรับธรรมะเพื่อชีวิตวันนี้เสนอเรื่องที่มาของทุกข์โดยพระพุทธทาสภิกขุนี่เป็นเรื่องกิเลสนะเราจะเรียกสัญชาตญาณก็ได้จะเรียกกิเลสก็ได้คือสัญชาตญาณที่บังคับไว้ไม่ได้มันกลายเป็นฝ่ายต่ำผิดไปหมดเป็นกิเลสถ้าบังคับได้ก็เป็นโพธิไปในทางฝ่ายสูงเจริญก้าวหน้าไปทางมรรคผลนิพพาน
สัญชาตญาณแท้ๆบริสุทธิ์ล้วนๆมันให้มาเป็นกลางๆหรือให้มาพอดีสำหรับจะมีชีวิตรอดแต่สัตว์มันโง่ด้วยอวิชชามันเปลี่ยนเป็นในความเห็นแก่ตัวคือเปลี่ยนไปในทางต่ำเป็นฝ่ายต่ำเป็นความรู้สึกที่เห็นแก่ตัวแล้วก็เกิดกิเลสแล้วก็ทำให้สิ่งที่เป็นอันตรายแก่ผู้อื่นเนี่ยสัญชาตญาณน้อยๆเหล่านี้มันก็คือสิ่งที่เรียกกันว่ากิเลสนานาชนิดกิเลสนานาชนิดเป็นของติดมา โดยธรรมชาติตามธรรมชาติขยายตัวออกไปโดยธรรมชาติตามธรรมชาติก็เลยมีความทุกข์ ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอกราชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
เวลา 8 นาฬิกาเป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วนอยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวลด้วยไทยล้วนหมายรักษาบังทิศไทยนิรักสงบแต่ถึงรบไม่กล้าเอกราชจะไม่ให้ใครคุมทีสละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเลประเทศชาติไทยของเอกมีชัยชโยรักสามัคคีกันไว้ประเทศไทยจะเข้มแข็งมั่นคงวิทยุแห่งประเทศไทยให้ความรู้คู่ความสุขสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ AM 1476 กิโลเฮิรตซ์สถานีวิทยุภาคภาษาชาติพันธุ์แห่งเดียวในประเทศไทยที่มีความทันสมัยเชื่อถือได้สร้างอัตลักษณ์กลุ่มชาติพันธุ์สู่สากลเกิดเป็นคนไทยเติบโตบนผืนแผ่นดินไทยจงภูมิใจในความเป็นไทยชาติไทยเรานั้นนับเป็นชาติที่มีความเป็นมาเก่าแก่ยาวนานเรามีภาษาวัฒนธรรมและมีสิ่งต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์ให้เราได้ภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยเราควรเห็นคุณค่าและมีความรักชาติหวงแหนแผ่นดินอันเป็นมรดกของบรรพชนร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทยการปกครองระบอบประชาธิปไตยจะมีความมั่นคงก้าวหน้าเพียงใดขึ้นอยู่กับการที่ประชาชนในชาติรู้จักสิทธิเสรีภาพทำหน้าที่ตามความรับผิดชอบและมีคุณธรรมเมื่อมีความคิดเห็นที่แตกต่างเราจึงต้องเรียนรู้และแก้ปัญหาไปด้วยกันด้วยความสามัคคีปรองดองของคนไทยทั้งชาติเพื่อก้าวสู่ประชาธิปไตยที่มั่นคงรู้สิทธิรู้หน้าที่ตามวิถีประชาธิปไตยอ้าวแชร์เข้าไปมาอ่านเลยกะแก้วกับผมก็ดูอยู่นี่นะเจนี่มันก็เป็นโลโก้ของหน่วยงานราชการนะนี่เข้าไปตรวจสอบเป็นยังว่ามาจากหน่วยงานรัฐแต่ก็ระวังก็เป็นเหยื่อเข้าปลอมเนอะเอาฉะนั้นเลยก็นี่ใจถ้าบัตรตรวจสอบไม่ชัดเจนนะแต่ที่จะได้ประโยชน์กลับส่งผลกระทบสมัยนี่มันหลอกกันง่ายนะหลอกเรื่องการทับซิปนั่นนี่โน่นเพื่อให้เขาไปกรอกข้อมูลส่วนบุคคลแล้วก็เอาข้อมูลเหล่านั้นเนี่ยไปทำธุรกรรมต่างๆหรือแม้แต่หลอกให้คลิกลิงก์สารพัดที่มันจะทำนี่นะถ้าอันโหจะเนี่ยจะได้ดีนี่เจนี่อย่างแรกเนี่ยต้องตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนจากหน่วยงานรัฐเนี่ยก่อนข้อ2ต้องมันติดตามข่าวสารหูเต่าตันและข้อ3ต้องมีสติไม่ได้เจืออย่างง่ายๆนะเพราะว่าพวกมิจฉาชีพมันจะใจความเจือความศรัทธาความโลภและก็ความกลัวมาหลอกคนทำให้หลายคนตกเป็นเหยื่อเขาก็ต้องเป็นส่วนหนึ่งในการตกเป็นเหยื่อหรือแชร์ข้อความอันเป็นเท็จบางอันเนี่ยเขาก็จะมีความผิดใดอยู่ดิ้มว่าดีหาเหลืองติดคุกแล้วแก้วนี่นะขอโทษครับเจรู้เท่าทันป้องกันการตกเป็นเหยื่อจากแก๊งหลอกลวงปรารถนาดีจากสำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3กรมประชาสัมพันธ์ค่ะฮัลโหลสวัสดีครับพี่น้องอายุนี้เดือขยาวโฆษณาไกกะกอสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่พปานเนอบีเคฮอมอนาแอออนหลิญาเมเจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเฮนาอย่าซินก้อนบีดูอย่าล้อนแต่ช่องหางละหาเชลกับปจักกันเนดูฮออีสอนนี่กามาเล่าเนกามองขากากายกุญญาอายุเนียวโฆษณาบีเกหมอญาแลนึงมาอ้อนานากาไงเหลียวเนไงชนยางายืเนียวนากาสังโบนาขอนี่จำยองาซุงมีสีโกจำยอโปเย่และงาเดใจที่โบนาขอนี่จำยอเวนี่นี่โกเย่งาสีเวและงายืเนียวมาเจอเกญา我是下面
นี่รู้กันไหมสิทธิบัตรทองหรือบัตร30 บาทเป็นสิทธิหลักประกันสุขภาพตามกฎหมายที่ช่วยคุ้มครองคนไทยทุกคนให้เข้าถึงบริการสุขภาพที่จำเป็นโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลยนะครอบคลุมทั้งการรักษาพยาบาลการป้องกันโรคการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์เรียกว่าช่วยให้คนไทยอุ่นใจกันเลยทีเดียวสอบถามเพิ่มเติมสายด่วนสปสช1330ขอชอแม่น你找不灵啊，到我土呀卡不，让你怎么灵啊，到我草呀卡不，草怕嘛是找茶路啊那一个，什么个那嘛是过来呀一个，可努嘛是。我是那个所报所错的那个垃圾皮可能咩？阿杜阿弟要来吃好，我是那个阿萨手阿弟那个阿拉来杜老的也表咩？会那阿姐阿票呢垃圾棚啊来，我是那个破鸟毛呢女仔呀咩？有哈的有做那路乌马婆呢我是只。Mangena ikan jane autonomous chiu APD 我是阿伯呢chiu mangena 我是罗炮sinya jemona 所报所错地松松จำยอ所报所错เขต1เชียงใหม่ naga จำยองาซุมนี่เยงาซุมงาปโยดามโอเด naga ตีโกจำยอนึมานาโกนาลูเด naga ตีซุมนี่ซุมYoga nalu watu mede. Adio le dosa domia la le ele mala. Domia lo. Dosa domia. Ali the to dia li nya la ne ulama. Magenya mine nyato Chijema nyamine nyato Atama masa shemine Mo iji shome Sabada mine nyato Jama nyamine nyato Numala hu nutinta one Nute one Ashome Jolima Nahama Bala Lulanya Lua De Yijini Milanya Te Inung Anani Shaukoni Nyau De Yinga Tije Maguru Ada
ทีมาพิชาเทชาปตามิเนญาโทจามัญญามิเนญาโทอาชอมเอ๋ยเจ้ามาหอญาจะยอมแม่เชื่อแต่ไงญาลวยแต่ที่ที่มีลาญาแต่อีนึงอานานิชาก่อนนี้ยาเดยิงอาทิเจมากูอาดาโออามาโอที่แห่ต่อเดนาเลเจลุมาชีทียีมาปีชาเดอุสพออุดุธรรมเดไอเยนิโยอานาลุเนลอเยนิโยนิมสอเวลออายสอนาลุทันเจอลอฮะไอเยนิโยอานาลุเนพยาทันเจมียเดเยนิโยอุสปากะดุลอฮกาเมียวม่วนดูเนเยญาเมียวองดูนาสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่3และงานเยเนียวเฮกาในเยนิโยอานาลุเนยาถอนเจอคณะนาลีอายามนานาลีอาเยหลานเนนาลีกัวหลังเกนีแมเดเยเนียเดยุมสอกระดูเวทิคอลัวแล้วจดามาเยเนียวอินอนาอเดือไทยมีของกระดูนะขอนี้ยอหืออันนทินอฉลางาเดเยเนียวเดอาจิมิเนงาและเกิดนาขอนี้อินอนาเธออเดือสมเด็จพระนางเจ้าสุทธิดาล้ออเดือพระราชินีล้ออันนอเดเลอันนอฉลางาเยเนี่ยเดือไทยมีของสภามียาอันนอกระดูและงาเทเยเนียวอินอฉลางาเดเยเนี่ยเดที่มิเนกาเนเกกระดูเดแล้วราชกาปากระดูนะอินอทินอแล้วบินางาเยเนี่ยมานี่นะมินอทินอนาเนแมเยเนียวเธอมิเนล้อเฮกาเจลาอายามเราค่อยไล่กดนจอนอในมินอในอินอเกเนียนาลอนเนงาหนางาเดและเยเนียวจากการอากาศดานในบิสิบิกาเลเดเยเนียวมิในอินก็ดูแล้วนะอุชยนะในรอเยเนียวเธออีละเดมิของเราถ่ายช่อหายกานาลัวอายุเดเลกันเนก็ดูเดเลรอเพซูเพซูนูเลนะมีเพซูมีดำในเลโลกุลังซาโลยมีอาเจอายุก็ดูจันเนเลยางาเยเนียวจันดาดูยมีอาก็รออินยนะน้องปาก็ดูไยามอเมเดเยเนียวเดน่าจะก็ถ่ายมีขอนเดือนนี้ล้อราชการไปก็ชมล้ออายก็ดูเดลพะโลพะเลยางงานในเย็นนี้ล้อเดมียงเธอมีขอนเดือนนี้ยามองานในเย็นนี้เดน่าขนุจิยังอีอายามเราค่อยนาขอเนี่ยอายเนื้อก็ดูเดลนามาชิของที่เขารู้ว่าโดนในถ่ายมีขอนเดือนนี้บิบยาล้อก็ดูแล้วขอในยางงานแทเย็นเนี่ยที่ไม่ในเย็นนี้ล้อ
ที่เขารู้จนไทยยาแม่เดย์เยอะเดไม่ได้เยอะอินก็ดูนะคนนี้ยอเดลอันนั้นชาลาหรือว่านี่สักว่าก็จะถอขอในร้อยยอคลียาเกกูตัวเกแม่สักว่าถอแม่แล้วนี่มุสลิมก็ท่าเดิมแม่อายอก็ดูเดแล้วยีบีมันก็ดูเลยยังมุจซาบิโรก็ดูเลยแล้วเราก็ลองซาชอนในน้ำแม่เนี่ยจิมินงาแล้วก็น่าเนี่ยยอคนนี้เดือดไทยมีของสัมภามียาเราเนี่ยข้อเนี่ยอายอเดือดไทยมีของสัมภาเนี่ยเดือดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยเราที่ข้อหลวงเราเฮก็อีลาละยังได้ยกหานาหลวงก็ดูถ่ายช่อหายกหานาหลวงก็ดูคือละมาล้านนี่ยังมุจะซาดว่าปังเหมือนล้านยานี่จากขอดอปังเหมือนล้านยานี่อายอที่ข้อหลวงอีลาละเราเนี่ยก็ดูเดลก็มันดาวหยุดมีเจยาแม่เนี่ยยอกุนแล้วก็แล้วเขาเลยแม่ดีช่วยเนี่ยถึงไม่เนี่ยอายอกุนซาชอในน้ำแม่เดย์เนี่ยเดย์อันยิ้มสวยที่ข้อหลวงแล้วจอดามาเนี่ยอินานาอันเนาะชาลาหลวรอเยเนียวเดือขาเดือดก็โลแล้วขนมไอยำฮักกันยาวหลวเยเนียวพอเนี่ยบินหาดามาเดียวเปล่าเลยนะหาดาพายเยเนี่ยก็เลยนะเยเนียวอันนั้นจะแม่จักรเอกาด้านมาเดียเนียวเดอันยิ้มสอก็เยนี่นะทอนเจอเดือขาอันนั้นนะทางละนอชาลางาเดียเนียวบาลาสีนะโกสีอาโคนะเซที่โคงาเดไทยอันนั้นอินาวันอังคารและงาเนี่ยอันนั้นซุมบาลาสีนามิถุนายนรอเนี่ยอาโคนาหญิพังอายาโกเชงาเดเนี่ยเดเฮนาโคโตลาโตรอนี่นะทอนเจอนิมสออายาเมลาคุยเนี่ยงานนี้ก็แลมท้าเฮมายาพันดานไหนมีนายรอดชาติบิมเลนะหาดามาเนี่ยกาเบียดชาเมเดทาโชเจและงาเนี่ยที่เขาล้อยนะหาเบียดามา
นะเธอนะขอเนี่ยตอชาเยเนียวพันเนบินะหาดาลอเยเนียนะหาเบียวดูโยหานะลูกเยเนียวช่วยทันจะล่างเนเยเนียอย่าเนท้าลอเยเนียอินาเดือไทยมีของเราคุยนะยอหืออันนอที่นอนเล่ฉลางหายเนี่ยเดือสมเด็จพระราชินีล้ออายอดได้เลืออันเนาะเนื้อเกอกระดูเดและฉลางาเยเนียวถึงมิเนล้ออายองกุลังซาชนในยามไม่เดโยหาลาลูเวล้อเยเนียวอาคานุจิอายามเราคุยขอเนี่ยล้อเยเนียวนามาจิคังโดนอายองเนื้อเกอกระดูอายองกุลังซาชอกระดูเดและยามแม่เยเนี่ยถ่ายมีขอเดนี้เยเนี่ยเดือขาคือกระจ่อขอในกลัวจังนะในยามไม่เดเยเนียวเดมินาล้อเยเนียวเฮกันเนี่ยนะเธออาเดืออาขาก็เกาะเพราะในบินาหาดาญาเยอาบออยู่ชิมมันก็อย่างถ่ายแม่ล้ออาเดืออาขาจือก็เกาะเนาะหน้าเธอแต่มันก็จะใช้ยามเราค่อยนะขอนี่อาเดือไทยมีของเราค่อยรอเธอสัมพันธ์ในอุลังก็อย่าฮอลูดากาอุลังก็อย่าจ่อเหออายุล้วนยาแรงอย่างถ่ายขอนี่ยาล้อเยเนียวมินาจะในจางถ่ายก็ที่ขอร้อยนะหาดามาเยเนียวมีได้หรือไม่กลุ่มมาเลยก็อินโนสัตว์นี้ก็ทะเลอาบพิลังลิซองป้าดูก็บัจเจบัจจางจูอาบพิลังลิซองเล็กคุลาเดงาลงเอกูอาจ่อคาเลน่าบาลีโฮเลบาลาพอจูขอว่าจูเลน่าอาจ่ออาชอบัจจาพอจูมีเนบัจจาลิซองเล็กคุลาเฮ้คนนี้อินโนทำมันจูเลเนี่ยแหละก็จกเลยนะตัวขังจะเลยตัวขาบาสิโดยแล้วก็คู่ตัวขาแล้วก็คู่ละอภิเมตยังจะว่าจะมาละคือจนเนี่ยก็ตัวมาผู้เขาอาลีอายุก็สถานีดูมัวขาจะอุโรลาแล้วคือเดือก็จะได้เชื่อเลยก็ต้องเงี้ยอะไรมาล้อถ้าเต็มเงืออโลแล้วคู่ว่าเขาจะตัวก็ขาจะอาบอสับอาบอาบาเซเทอาบูมิสาแล้วขอมิสาขัดเจราอาจีแล้วขอมาเธอมีเนี่ยอินโนดอกเมียดองเงอเนี่ยจือขอกือมาอาจอขาและคู่เมลอลงคำเบอร์เธอมีเนี่ยงาสมยนาลิซองแล้วขอคู่พอหาลิซองแล้วขอคู่ละก็นั่นอยู่ปจก็ตัวข้าจอเลยอาบอสลาซองแล้วคู่ละงาลงกูมางาอาหูน่าคือที่โคและอาหูน่ากูเชชิโคจินโคเบลเลยไหมที่มีเนี่ยสถานีก็อยู่กันเนี่ยดูมาอาผู้เขาอาลีอายุจุกก็อยู่กันเนี่ยดงอาจิเงอันเล็กเลยอายุมาเชื่อฮาเลบจอร์น่าเขาแต่งจืดจีกันเนี่ยพบินามาเลยอากุจีฮันยาเลบินามาง่าอากุจีช่างอะไรนะอาโซจบลาอุลาซาเลอาคาทินงอายามจังอาโซจบก็อดงเบกันอาสาสากคืนนี้ที่ปูจานพบินาฮาเลสิเอของ่าจืดเทกันในบินามาจืดกันอะไรนะอยู่อันนั้นสิญญาเราคือจืดกันมาล้องาจืดอะไรนะอาจจะขังอะไรกันเนี่ยโอยไม่สิเลนินุมอาเพสมิโอซาเตมาสมิโอซาเตมาอยู่อันนั้นแต่มีเนี่ยอาดามีกลุ่มบัดเนี่ยเขาอยู่เขาอาเพบัดเนี่ยอินักนี่ยาเดียจกลุ่มหิมาเลเอกมาแต่มีเนี่ยมาวันจืดเนี่ยกลุ่มเนี่ยที่พูน่ากุเขาอยู่อันนั้นอาชิชูนี่จเนี่ยที่เห็นน่าหาดีจกพานะจกเนี่ยอากุชาญาอากุลามาอีกเนี่ยเลยน่าหาลสมิโอเนี่ยแต่เงือมาวันจืดเนี่ยกลุ่มเนี่ยน่ากุเขามาเนี่ยโทมาโยเดเบสงสมิโองาเลยนะมีข้อจืดตาและคุระมาวันจืดรอไอ้มีเนี่ยเธอมังก็พัดยังไงสิดาวอีหลังจืดเลยล่ะดาวอีหลังจืดงาเลยนะจ๊ะดาวอีหลังโทมาโยเดเบสงสมิโอและเธอจะดูเรื่องนะเธอแต่มังมาวันจืดขุดตาเขาดาวอีหลังจืดขุดตายังไงสิยูมาวันจืดเนี่ยดาวพอดึงอะไรนะจืดชีเล็กคู่มาวันจืดขุดตาไงนะจ๊ะจืดเดและตู้คู่ยังจืดเดเธออาจิมีเนี่ยจืดเดและคู่อะไรนะก็หู
อเพอมีเยเลยยาจังก็อดีอาคาโบอดีหาอเพอมีเยอดีอาเพอพีเนมุฮัมมีเบงเอปัจสลันตุงอาเบโอซางาจีเบแล้วงาช่างอาเดเบสวาเบอัญญูเบมเนเบอาคือเบอายาเบเลคือซาจีเบซาตอเบเลเบงเอทักดงอ่ะมิเนยจินเราขังเงขังลวยเดลียวจิมิเนจุดเดเลคุงาดกะมิจุดเดทุมามาว่าจุดขุดตาจังอ่ะมิเนมาว่าจุดขุดตาจังจุดเดเลคุตุงาเลน่ะอดีหาตุกุจังอ่ะมาดีเดมีมามีดีเดมีดีตลอดเดตลอดดูฮีโลจาเดโลจามาเดและมาว่าตกาเจตุลิงอ่ะน่าเธออาจจะมีเนโตจุดเดและคุงาน่ะก็หูบันเนซุงขลีอดีอภิอาบอซุงขลีก็จามาลอซุงขลีเธอสมมติว่าพิชิตมีจานมันนูมาดูก็พิพามาเนดองก็ชิชอมีเนพิพาบิเมเนจามีอายุงยอหาพามาบิเมเนดอจากอาจีบิเมเนเลยเธอกูเนเธอกูเนลาเดงอ่ะเออเธอแต่กูเนแต่มาจิงอ่ะสิ有这个呢，有都有阿就阿cha好，有出名，有那是过来，呢，好安个啊嘞，阿家那阿家阿门那阿门好阿个啊嘞，好阿得啦得嘞，只得伢嘞，呢，头年呢一种包呢比多嘞啊，那个那得啦呢。多家后面呢伢，家路后面呢伢呢，就帮我家嘞，面呢伢子出毛家咯。เฮ้ยอันนี้เด็กคนนี้เด็กงั้นน่ะสมน้องเนี่ยสีน้องคนนี้เด็กงั้นจีเฮ้ยก็จุดเด็กเล็กงั้นน่าถ้ากันเนี่ยพายขาน่ะมาวันเนี่ยดาวพงอ่ะแล้วน่ะมาวันจุดที่มีคนจุดตามีเบลจุเฮ้ยน้ำมาบาลาเบลจุมีใจจูเบลจุตัวไงจุงอ่ะชิ้นจุงอ่ะมาวันจุที่พวกพายมาเนี่ยมาโยเดเบสมโยเลยตัวกึ่งอ่ะสมโยเนี่ยเอาพงอันน่ะจึกได้เชื่อเลยมึงอ่ะจึกใครเชื่อเลยอ่ะที่อันนั้นน่ะจึกได้เชื่อเลยอ่ะจึกได้ตาหาจังอ่ะเธอน่ะจึกถึงอ่ะแล้วก็ได้จึกชี้เลยคุณอ่ะน่ะชี้ข้าวเดืองคู่มินเลยชอบสมโยมินเลยนั่นมินเนี่ยสมโยเนี่ยเอาพอใครน่ะสมโยโอเทเลจงมอยจะที่สิลีพอเบอูราญูราชอชมจะทำพอมาขันทองดีเนชิลาทำเบสืเนี่ยน่ะมาจะดูว่าอย่างไรมาจะดูไงน่ะจู่ว่าอย่างนั้นเบสืเลลาชีลาเนี่ยเลยขอคือเบสืเลลาจะลาเนี่ยเลยขอคือไงสมัยเบสืเลลาชีลาเนี่ยชมาจะถึงอันนั้นสับเพชมาจะก็กองอะไรเพชมาจะถึงไงนั่นมีเนี่ยตัวที่พอพัลเลยมาที่พอพัดกี่ใครมาเบสืเลลุมโบถึงอันนั้นจู่ว่าจีจอดเพชบ้องอ่ะเบสืเลลุมโบปุ๊บหมอปุ๊ที่สับบีมาจังจูเพชจังจูจังอันนั้นจู่ว่าจีจอจีบาจีช่างจีอีตัวจู่จีจอจีบาจีช่างจีอีตัวเมนูอันนั้นนั่นแม่จู่พอถึงอันนั้นจู่เจจู่เบียงความเบียงเลยแต่กันเนี่ยไปงั้นจู่เจจู่เบียงเลยเลยซองชิมุชิกงแต่ก็ไปงั้นไอ้มีเนี่ยงั้นจู่พงอันนั้นจ่อขับพอจู่ลงขับพอจู่อันนั้นจู่เลยไปจู่บงเลตัวจงอ่ะจ่อเย่เลยที่จีเมนูอ่ะน่ะจ่อบงจะบงจีเรื่องอันนั้นจ่อบงจะอุเหตุอะไรบงจีก็ล้อเละๆกันล้อไอ้คนนี้จ่อบงสินะจ่อบงจะเจ็บแม่เลยล่ะขัดเชียงอ่ะไอ้คนนี้จะเจ็บไอ้ที่อยู่หื้อแม่ก็เองอ่ะล้อจะชัดเฉลี่ยสิอยู่ชัดเฉลี่ยสิจ่อบงบงจีจะยืนลมดงเลยง่าลมพอละมาพออีทะเลน่าลมแดงอะไรน่ะจะสักก็จ่องอ่ะลมดงอะไรน่ะถ้าก็อยู่ก็จ่อง
这个叫我不是我来看他等啊咯，那我们龙个可以啊，龙个就帮就龙个我去比日当家我就不比票没看那个门路很严重啊，看着看土看手嘞，我看着那个看着跑啥嘞，看着啥就查嘞苦有么查的我打了批量里上打了啊不批量嘞苦啊就查嘞苦啊这嘛查个米呢那就我批啥呢比苦米呢批量嘞比苦啊他米呢我那个门路批量了多批量不批量不薄批量里上嘞苦啊批量里上嘞后那米呢后啊这头嘞苦啊个那知道我嘞那大哈拍讲啊是还我个跟人我呢哦知道我那没看嘞个大领哎我帮我咯没看票没比票就不大家知道比如去比我去个龙帮就帮就比嘛讲ที่สบหมอปูที่บ่หมอปูและลงบ่เบสและทอเบสละทอเบญอจิละเจเลญอขอทอเจมอขอทอหมอเอจชมบ่เอญอzaชออุญอzaพอเบอุลิพอเบติสิลิจะติสิมอเยจะจมอเยทะเลจุมโอทะเลสมิโอและสมิโอเลกงะนะสมิโอตาพอพยมีขอจิตาชิงจือและหงเทียนันน่ะชิติจือและขอเทียนันน่ะบ่จือและขอนะเทียนันน่ะชิงจือและขอ亲你这个，那天那走这个你个路走哪来这个啦？这个都了走哪哦走哪来不呢？那面嘛我走拍个呢拍个火大卡哦，我哪的，我哪热拖嘛要的要的白送有来讲啊，那面阿对哈。ก็หูเบอเฮมากือมาเกียแล้วไม่เอาติดเจียพาจอลูรานะอยู่หาจุกี้อยู่หายากุญญาอยู่หาจุกี้อยู่หายาสิญญาแล้วนั่นยูสักขอลงก็เจอทอขอนี่ลงบิชูขับเจอทอพลาทอพยุโซทอบิชูทอกุดทอเนี่ยก็เจอทอขอนี่เฮือชอบปะชอบชะชะก็กงเฮือชอบปะชอบชะเฮือจืมากือนะจืมากุญญานะจือมากือตามากือเจนะอายุอันนี้อามันนี่เข้าอามันนี่ตาอามันจือหัวอยู่แต่เฮมาสิยังเฮมิเนี่ยตัวอาชอพายบุและเองอ่ะพัชงและเองอ่ะพายฮะอันนี้กูพัชงเจชิมือกูพัชงเจแล้วก็ตัวพัชงเธออยู่หาตัวมาอยู่หามาบิชและตัวพัชงเธอก็จะเศร้าและจือบิกุญญาบิสิญญาเนี่ย个好呢，个这呢又咋就这个我来头拍冲来头爱我了，那里面呢我好呢这个面嘛那个嘛咯，哎好呢我出名就拍呢呀，我阿伯皮浪里上来的，阿叫卡龙爱古，个湖那么那哈巴被把烧酒出来嘞，都关在里出来嘞，哎好我讲呢为湖南那都个。baca le kuga baca khang jone hula le na ogane na bali dumo phajole ne bali yang khang jone mo thamo yu khali chwale timine akado dathim ja je chu kele mo khachi dole achima le mo khomo chema chu pu ma ja le e khwe nyo mo thamo e achima tho yo le janga mo khamo chema pu kho yo ja janga de achu pha ke ma aga uba do da ruwe to janga e ko ni achu pha ke si mo tha mo ka jo le ga adu ha za ni no do le e do ja ja hu achu e ke mo nya achu ku ko ta le me do ja ja ko ta le me aji mi ne mo tha mo jo le nga le na achu ku ga le gu me lo mo kho sa pha ka mi za lo sha nya le我都要票还没好是参加来参没咯，哎，可你特点马乱呐，没去上爬还没在那想，我都他票还没好是啥咪呢？但我老理解到几页嘛我嘞，
那到后边讲呢，也故意嘛我嘞，到老里讲没啥有嘞嘞，罗马罗面讲呢起码有嘞嘞，讲啊，我可是怕他们在浪下，我都要票他们好些下不但呢，我他是怕家面在浪中嘞，我他什么家啊，我都要票家面好些嘞嘞，我们他们有个他啊。ราคาโซเชลาพานักโซชิพากะก็หูมามือจ่อมามือแล้วมือเมียคนนี้มือคนนี้มามือจ่อเงยโยชาชาไม่ได้สัญญาไม่ใช่มาต้องวิวาเขามาจัดนี่จังกัดมาเขามาชิติพิจารณาจังจ่อมือทำมือจ่อเลยไม่ใช่เขามาต้องจิตชั่ว好嘛，在这圈咱们东个阿姐面那么头是怕门面呢，有你是怕啥的，咱啷会这样？每次比呢，到比呢来比呢个家里面呢，可能说很呀平，可能很麻嘞，大米也好，可能很麻嘞，价格嘛，大米也等我平的好，可能很麻嘞，价格嘛，可能好那到个比嘛。面么他们家里和俺那些呼啦都好呢，乌都汤节他和那节的一家，平时几年把那要是那个古车好在那国家把那会打跑别节，国车好边那古车国家把别节，西车好边那西亚把别节，野车好边那野呀把别节嘞都讲啊，那头天我要下上吃饱嘞。巴拉提西尼亚松亚有啊那罗有下来，村民还不按台灯，都吃饭啊，肉没上爬的几笔啦，平家强没头上爬，都没爬家有红和你家强嘛了，大米也和家强嘛，那个也个呢，像个也通都你也有和你跟很嘛嘞。个嘛咯，都嘛婆和你跟很嘛嘞个嘛，都嘛婆和那里用门弄路铁路悄头呢，家里对面的很他呢叫嘛，要不要好，这个一直前面呢铁路我有干了会。到家去讲了嘛了，原来家瞧的讲嘛的，沙滩呢叫呢，俺嘛的个瞧别人，面弄就瞧到，你叫那和你。我就查个叫那个咩嘞，也搞的，那新疆嘛讲没的嘞，有嘛当呀嘛讲咩讲俺们一那偏个那后面呢，里也有个那好我也都嘛破个我嘛个那好个那个面呢，个有个人俺里面我老啦嘛，小孩不叫也俺里嘛老太一那都嘛破那呀嘞，哟的嘞也好一那。ngã xe quê khổ ina bia je ina ayo deli ana ne ko zibo to gadu ayo ha ina yo bubunga to pha chale nga gilang nga lo ana ayo ko che ho zei ta na ayo ji ne ga ma uni la ni pho jo ne yo sa sa le pi si za za ba la nglo pi za za to ya jo nga ali ayo to lo ya jo te le bo zi bo ya de te le hlo ja ke ma yo ga na gilang ma lo有什么的米也不杀路，有安那皮不杀路，有什么？เธอนะเดืออาคากะเกาะเราเนี่ยบ่เนี่ยจะหลัวนิมสอกะเยเนี่ยพอในบินหาดามาเดเยเนี่ยเดมาสิญาเดขอเนี่ยยาสิญามายากะฮอเดขอเนี่ยยากะฮอแม่เยเนี่ยถึงมีเนี่ยเรากะเกาะเดเยนี้นะหาหมอนะขอนี่ไงช่องเลยเนี่ยแม่เดขอลัวนาอันอายามเราคือชาละแงรอเยเนี่ยพอเนี่ยบินาหาดามาเยเนี่ยมาเงินนะคนในเถียนะแล้วก็ก่งาสิญญามาเลยแล้วเราคนในเถียก็เงี้ยถามมาจะญาสิเลยแล้วเราเยเนี่ยพามาเยก็นี่บิดาเนี่ยยาสิญญาพายเงี้ยเนี่ยบิกเนี่ยเลยหมอเมียเลยแล้วนะเราเยเนี่ยอีนู้นเบอร์ยอแล้วเราหนักกาหูมาขอนี่ยางเราเนี่ยดอเธอดอเนี่ยเราก็เดินบิกเลยเนี่ยไม่ได้เยเนี่ยเดมันก็น่าขอนี่งาเฟซบุ๊กปะเนี่ยขอนี่บิกเลยเนี่ยแม่เยเนี่ยเราที่อันนั้นงาเฟซบุ๊กมาสิญญาเนี่ยล้วนนะขอนี่แต่ก็จะชเลยเนี่ยไม่ได้เรางาเฟซบุ๊กชมยานะฉันคนธรรมดาโคโลกธรรมะเยเนี่ยเราจะออกแล้วเราเยเนี่ยที่โปพายมาเดเยเนี่ยเดฉันคนธรรมดาสมบูรณ์มาสิญญาเดินนะขอเนี่ยยอให้เพิ่มมาเนี่ย
แต่ก็ชอบโปกันเลยเนี่ยปัวเนี่ยชอบเนี่ยแม่เดียเนี่ยชนแทนเนี่ยแม่เดียเนี่ยเดก็จะหลัวเจียยามาเราเราก็บ่ได้เงี้ยถามว่าเงี้ยเลยหมอเมียเลยแล้วอย่านะคนนี้จะก็งาเฟโมป่าดอนเนี่ยบิกเลยเนี่ยแม่เดียเนี่ยมันก็นะคนนี้ที่นะก็จะมาเมื่อเราคุยกันเนี่ยเกินนะก็มีของอุ้งตัวเนี่ยเราดอนเลยเนี่ยแม่เนี่ยราชการอันนั้นอายามเราคุยเนี่ยอุศนาลีเวลาเนี่ยยังไงนาลีหลังก็นี่ถ้าก็เธอยามเราคุยกันเนี่ยแม่เดียเนี่ยเดก็เนี่ยนะตัวชาติบิมแล้วพระบิณหาดามาเดยเนี่ยเดเธออโดอายาแสนใจในชาตัวช่างหาเนี่ยที่ขอร้อยนะหาเบียดามาอาโยอามืออาพีอาโบแม่นุ่มเธอโยกาเนาที่กากุมโมแม่พ่อที่กาชาอาลาจะแถวอาคาอึกาคาเบออยู่เดมาเมื่อทาโจอาโชลาโอแต่โนทาแดนี่คือนี่ลาโจที่กุมแม่ได้ดามาซาซางาเลโฮเทโลมาซีญางาเลโฮเซลาอันไหนยาวยาขอเนี่ยโชหาซาจามโยมโยเนโยจางแม่สุขคุยคุยกือไงตั้งตาซาลาดูแลมาเดโมโยหาเนาโชหาซาโหซาเนเดลูมิชาจาคือลาซามาเงอซาจางาเลโฮเทโลมาซีญางาเลโฮเซลาอันไหนยาวยาวกว่านี้โชหาซาจามโยมโยเนโยจางแม่สุขคุยกือไงตั้งตาซางาดูแลมาเดโมซางาเลโฮเทโลมาซีญางาเลโฮเจลาอันไหนยาวยาขอนี้โชหาซาจามโยมโยเนโยจางแม่สุขคุยกือไงตั้งตาซางาดูแลมาเนโมซาซางาเลโฮเทโลมาซีญางาเลโฮเจลาอันไหนยาวยาขอนี้โชหาซาจามโยมโยเนโยจางแม่สุขคุยกือไงตั้งตาซางาดูแลมาเนโมตั้งตาซางาดูแลซาเนโมอัธนาโดอายาแสนใจเนอชาอาหูบาเนอดอชาแม่เนี่ยโยกานาหลวงพอเนอยบีนะหาดาเกนะหาเปียวดูเยเนียวเฮกันเนี่ยนะยามฮัจละเฮลอนิมสนาจีมันแล้วเธอเนี่ยเช็คค่ะอายามชะลาหลวยอะไรเนี่ยเช็คค่ะอาโฮเฮบินะหาดามาเยเนี่ยอบออามือในงาเดเยเนี่ยเดอายามฮัจละหลวยพอบินะหาดาในอายามเจียนะขอเนี่ยก็อีมาเยเนียว
นะอาคารนึสอนเนี่ยละต่อปาก็ดูนะรอเยอะอันไหนแล้วประดูพังเงี้ยเกิดมีให้ทมินยูอันไหนมาเดอาคารนึสอนชอบแผ่พยารออันงาโกเฮมีนอละค่อยน่างามอโดกอนาไทยเนียวอันละเธอมีเนี่ยอุชออายามละค่อยน่ายอนอลูอาหงอพลแน่ทอนจุญญาไม่เดอุจิเอาปาลอน่างาอายามละค่อยชาลานะงานี่นะทอนจุมาเนี่ยเทมินะเนี่ยอุจิเอาปาอายามละค่อยน่างาเนี่ยอายาปาเนี่ยที่เขาทอนจุญญาไม่เดอายามฮัดจลาหรือว่าพอบิดาหัดอันเดว่าอิมาเดอุดูธรรมะเชคาบาลาคือละเนี่ยอินาเชคาโคอายาพายาละเชคาโคมาคุญายออกเชคาข่าวและเชคาขังอาโคและพระเอบุเราเหยอะคุยโฮอะคุลีโฮทางเชคาบาลาเทลาเมียทอทางเชคาบาลาเทกาเลเงมาคาเลบอทสังมาญาญาโฮมาคาเลบอทสังมาญาญาเลโฮอุเมมูเอเนมูยูคเดกาลาเงโอชิชิชาเยเจกาลาเงโยลีอันที่เยมีกอยู่แกมาชาญาเจโยแกมาทุงญาเยโฮโยลีอันที่เยมีกอยู่แกมาชาโยแกมาทุงญาเลผู้ล้อมามือผู้แลบ่นั่งล้อมามือนั่งแลบ่ไงผู้ล้อมามือมีใบอีกาเลอผู้มือละนี่คือวังอังกาลาใหญ่โฮนั่งล้อมามือนี่ใบอีไงนั่งมือละนี่คือวังอังลาเนี่ยพอผู้มือผู้แลบ่นั่งมือนั่งแลบ่ไงผู้มือผู้เทกาลาเงโฮจิมาโซอายอนึมือคือลาญาเลจิมาโซอายอนึมือคือกาลาเงจิมาโซเชคาชิเบลาเงโฮเวจิมาโซเชคาชิเบลาเงจิมาโซกุกาชอกอุตุโจเฮเจเลสุธีคาเลเมียทอโฮเฮเจเลสุธีคาลาเนมิราอุบังกาเกทาพุมิราอุชิกานาทาชอลาเลคาเลเมียโฮมิราอุบังกาเลมาพุมิราอุชิกานามาชออะคือมาเลคือขอทางและอาลามาเลลาพาทางและมีโยคามือลอจีและคามือลอจีลังโฮคามาลามูชามาลาชีลาเลจาลังโฮนิชอรูซาซาเพอนานิชออุมายาเทราดึงแรงนี้ทอที่ทอนี่กาเวลาลีโอ้โหอาทิตย์นี้อีช่างล้อหอชอบมังจิมาโดยช่างล้อหอชอยลาเลจาลาญาทอโหจิมาโดยช่างล้อหอชอลาเนยี่สิอะไรอุโคพิกาเลยิตรามาอยอขันยาพิกาเลยี่สิที่ทอเลยังไงที่มาชีที่ชิกาเลชูอาคาลาลุเลทาราเลโฮโฮโฮโอโมซาซาคือทอนเลจงอันนี้ที่มอมาเนี่ยคือที่มอเนี่ยกาเลอุดุทาวเดเนอาเตตัวอามอเนี่ยกาเลดังโอเลียนยอบที่ตรงสังอามอชาโอเลียนยืมที่ตรงสัง
มอนี่กาเลยโอ้โหหุยจิมาจอยช่างเราขอตุญาดูกาเลยไงราชานุราปุสุลาดูกาลาไงโหเวสิอันดาขอมอกาเลยอุดูสาดิดูมอกาเลยอุดูสาดิดูเวสิอันดาขอมอกาเลยไงอุดูโอเนดิฮีขอลาโอเนดิเซขอตือโอเนตือฮีเวกาเลยราชานุสุรารากูรากาเลยไงราปุสุลาซาเลปุกาเลยไงหุ่นจามามูอุเนโลเอชิกาเลยไงโหเทโตมาชาเยเยราเวกาเลยเชฟชูบองมาลาบาเวกาเลยเชฟชูบองแม่อยู่ดอกาเลยทอตือแม่มาจือดอกาเลยโหมาจังชอลาดาเวกาเลยจัตตาลังแค่อันดอกาเลยโหหุยโหสีมามูจานเนจาลอมามูอุเนสิกาเลยโหจานีชอชอที่ชอนีกาเวกาเลยโหเงจานีชอชอที่ชอนีกาเวกาเลยดังโอลีอันยอบอที่จงสังโมชาโอลีอันยืมือที่จงสังโมยืโซนาโอ้ยโหโหลีโอยืโซนาบังเชโซลวยจาจีเลเลยืสีอาคามีลวยจาจีเลเลโหยืโซนาบังเชโซลวยจาจีอังยืสีอาคามีลวยจาจีอังโอ้ยโหนี่ยืนี่เบื้อ当阿拉呢，也是想那名来来来好，可有你别嘛当老啊，也是我那早来来来好，可当把一他头，看也有老爱你，把这丢拉来来好好，喂，可当把一嘛头，看也有老爱把这丢拉。那有时啊，看面老家鸡，有时候那帮去做老家鸡，俺也咋和俺也到了，俺好，然后也当在嘛秋西啦俺，也讲牛马秋有啦俺，也当在西啦俺马边，也讲牛马秋有啦俺马边嘛嘞，出门让你。แค่ยาบาลาเฮ้ยโหทีละชอเลเดออาเลเงนี่ลาชอเลเบียกาเลเงโลลังปิวอันมาลาซาลังปิวอันซาเลเลเลโหอือลังอันมากาซาลังมากาเลเลโหอะโหอามาเชซีทาบาลาเลมาเนโอพอคืออามาเชกาทาโอลาเลอะโหอามาเชซีบาลาเนยาจิทังคือเมลายอมาทัวเลโหพอคืออามาเชกาโอเลเวลอนูพอคืออามาเชกาโอเนยาจิตาลอจิเปียวคือชื่อคุเลโหมาอุราจารานิสุชามาจอยาอีมาขอยาดอรานิสุมูมาจอยาโหมาอุราจารานิสุชาจงเอมาขอยาดอรานิสุมูจอกาเลเนบ่ทันรานิคือเดอาเลแม่จีโหบ่ต้องลองราคือรากาเล
แม่โหราชาเลงทางอีมาตุงตาดีเลงหงอีมากามอมาขอยาดารายิสุชาที่นามาขอลมางาก็ยุงาเลโหที่นามาอุยามางาขอดุงาเลมาอุดาดารายิสุชัยมาขอยาดารายิสุมีลากาลาเน่ปตังราคือดูปตังรายิคือดูอาเลลองหูผาแลคือชื่อแม่เนโหมาอุดาดารายิสุชามาโยมาขอยาดารายิสุมีมาโยอุเมมุเอเมมุดูคือเดกาลาเน่โอชิชิชาเยเจกาลาเน่จิโอลีอันชิเยญาเกอยู่เวมาชาโยเวมาทุสุชอมาขอชิโลไคนุและสุนามาขอชิโลเดอินุและยาลาญาและทุกายากาเบมาลาดูชิโลมุและคาเลงาและทอสุเมมาจืคาเลงาและโฮกินยาแช่ใช่ต้องแล้วโหยโหโหทั้งอเชคาบาลาเกลาลาเงโหเชคาเงยสุโชกาลูเวองมาสุโชละเงบากาเลโอคาเลเงโหโอโพเดเดมีนาเยชอลาญาเตมาลาโยมีนาทัโตชอลาเลญาโหเวมามาเชคาคาโอมาลาเงโหมามาเจลาเจยอโลเอมาเลญาโหอะโหโหลีโดมีโยโหอะโหโหลาโดมีโยมาลาลาเงยาเจพอลีโหยาดังพอลีดาลาเลลียาชุหงพีราคาคือดูอังลาเลลีโหเวยาชุหงพีราคาคือดูอังลาลาเงโหยากังเดียชสุงบอกคาเลญาทอโหสุกายากาเบมาทอสุคาเลญาทอโหทอสุแม่มาชีสุกายากาเบมายังเลนัวลาเยรันเชคาบาลาคุเงมังราจารานิสุสามาจอญาเลมาขอยาดอรานิสุมุมาจอญาเลรันเชบยาบาลาคุอาลาเงสุมุมินุเชยาเพื่อกูมาเจอสิวคือสุมือมีหนูยอแวมาซา สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยและเครือข่ายทั่วประเทศเสนอข่าวต้นชั่วโมงรู้เร็วรู้จริงเกาะติดทุกสถานการณ์รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกากับอานนท์ นันตสุคนครับนายกรัฐมนตรีพร้อมคู่สมรสเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีอีกสักครู่ก็มาติดตามรายละเอียดครับเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมจะช่วยให้เราเปลี่ยนจากทำมากได้น้อยเป็นทำน้อยได้มากด้วยความคิดสร้างสรรค์ในการสร้างสินค้านวัตกรรมที่มีคุณค่าและมูลค่ามากขึ้นเปลี่ยนเกษตรแบบดั้งเดิมสู่เกษตรสมัยใหม่เปลี่ยนแรงงานทักษะต่ำไปสู่แรงงานที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและทักษะสูงสร้างโอกาสสร้างชาติสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันโอกาสก้าวสู่เส้นทางศิลปินกลับมาอีกครั้งพร้อมปรากฏการณ์ครั้งใหม่ที่รวมการประกวดร้องเพลงไทยอมตะร่วมสมัยทั้งเพลงลูกทุ่งและลูกกรุงไว้ในเวทีเดียวกันกับโครงการเยาวชนสืบสานเพลงรักไทยโดยสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ซีซั่น 2เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึง15มิถุนายน2568ชิงถ้วยพระราชทานและรางวัลกว่า100,000 บาทติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทาง Facebook เยาวชนสืบสานรักเพลงไทย
อะไรที่พอดีดีทั้งนั้นหวานพอดีเปรี้ยวพอดีเผ็ดพอดีเค็มก็ให้พอดี เค็มพอดีแล้วแค่ไหนอะ ร่างกายเราต้องการโซเดียมไม่ควรเกิน 2,000 มิลลิกรัมต่อวันหรือเทียบได้กับเกลือ1ช้อนชาสบายใจหน่อยวันนี้ยังไม่ได้กินเกลือแล้วก็ยังไม่ได้เหยาะน้ำปลาด้วยเดี๋ยวโซเดียมไม่ใช่เกลือหรือน้ำปลาเท่านั้นแต่อยู่ในรูปแบบของเครื่องปรุงรสอาหารสำเร็จรูปต่างๆขนมนี่ก็ด้วยดูฉลากข้างซองสิไม่อยากให้ไตเดี้ยงดูปริมาณโซเดียมบนฉลากโภชนาการให้เป็นลดเค็มลดโรคตอนนี้ปัญหาบุหรี่ไฟฟ้าเข้าถึงง่ายมากและมีรูปแบบที่ดึงดูดใจเด็กๆโดยเฉพาะสารเสพติดเป็นภัยต่อชีวิตบุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษอันตรายต่อสมองที่กำลังพัฒนาของเด็กและเยาวชนอนาคตประเทศชาติจะพัฒนาอย่างมีคุณภาพร่วมปกป้องเด็กและเยาวชนจากบุหรี่ไฟฟ้าคนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าคนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้าคนไทยไม่เอาบุหรี่ไฟฟ้านายกรัฐมนตรีพร้อมคู่สมรสเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี3 มิถุนายน 2568นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและนายปิฎกสุขสวัสดิ์คู่สมรสเป็นประธานในพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน148รูปเพื่อถวายพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี3 มิถุนายน 2568บริเวณท้องสนามหลวงมีประธานองคมนตรีและคณะองคมนตรีพร้อมภริยาประธานรัฐสภาประธานวุฒิสภาประธานศาลฎีกาคณะรัฐมนตรีผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงต่างๆและผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมพิธีโดยมีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์กรรมการมหาเถรสมาคมและผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรมหาวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นายกรัฐมนตรีได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยถวายธูปเทียนแพรหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพร้อมถวายผ้าไตรและเครื่องไทยธรรมแด่พระสงฆ์จำนวน10รูปก่อนนำผู้ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรจากนั้นนายกรัฐมนตรีและคู่สมรสได้ลงนามถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา3 มิถุนายน 2568ณห้องแดงอาคารหน่วยราชการในพระองค์904ในพระบรมมหาราชวังสัทวีศรีวิบูลย์รายงานจังหวัดอุตรดิตถ์จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี3 มิถุนายน 2568นายศิริวัฒน์บุภาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดอุตรดิตถ์ทหารตำรวจรองผู้ว่าราชการจังหวัดรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีทำบุญตักบาตรเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาภิมลลักษณ์พระบรมราชินีณหอประชุมศรีภัทรอนันต์วิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์อำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์โดยในพิธีผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเปิดกรวยกระทงดอกไม้ธูปเทียนแพรหน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสุธิดาพัชรสุธาภิมลลักษณ์พระบรมราชินีพระสงฆ์จำนวน10รูปให้ศีลเจริญพระพุทธมนต์ประธานในพิธีและผู้มีเกียรติถวายผ้าไตรและเครื่องไทยธรรมพระสงฆ์อนุโมทนาถวาย